morning and good morning and welcome to a special training with me, Ajahn Dr. Rajanisri, and also our today's title is Virtual Communicative English Classroom, and as I told you in the poster that the whole session will be conducted in English, so there are only like 40 something participants, but never mind, because I strongly believe that as an English teacher you should be able to listen, to act out any skills in English effectively. It doesn't matter what level, but of course I know that some teachers are quite effective, some are not, so it's their choice. What I would like to cover, for the whole 3 hours, the first one, probably you might have heard the definition of virtual classroom, and what does it mean to you? What is it? So I will use the abbreviation or the acronym. I may say VC, virtual classroom. And the second one, I will cover about the advantage of what kind of virtual classroom are there in education. And the third one, I will mention about the advantages and also disadvantages of the virtual classroom, and how can it be used in communicative language teaching. Since we are English teachers, so I try to integrate the approach, teaching approach, and also the tools for education. Anyway, I think that you can join me via Zoom and also Facebook Live and also YouTube Live. But I also need your participation if you can join me. Okay, I will tell you the ID of Zoom, so you can join me. Let me check. Okay. Here you go. The meeting ID is the 723-124-6797. Okay. Again, 723-124-6797, and the passcode is 12345. 12345. I will crop it, and I will copy and crop it in our chat box, so you can get in. Okay, let me see the chat box here. I will use it here. So ID for meeting ID. Okay, this is what we call meeting ID is 723 124 and also 6797, and the passcode, it's like password, passcode is 12345. Okay, so you can I will copy this and then probably
Okay, post it on my screen. I would like to share the screen so that you can see what's going on. Okay. This is my screen for Okay, as you can see, I will put the ID code probably in this slide. I don't know if it's work or not. Okay. Oop, I need to no, I need to move something here, sorry. Okay, so you can see. Okay, I will need to go back. Okay, so again, welcome to the special training for English teacher. Our today's topic is about a virtual communicative English classroom and activities. With me, Ajahn Dr. Raishin Misri. I'm a retiree. I used to be a lecturer of English at the Division of Foreign Languages teaching the Faculty of Education and also the department I used to work. It's Department of Curriculum and Instruction. For those who are newcomer, you can know me, we can get to know each other. And for those who have been on my courses, you know me quite well already. And I also see some names, familiar names, of course. Okay, so it's very important for any teachers. You should be able to listen and also understand what's going on, particularly if you have to attend the lecture or any kind of conference in English. And of course, we are English teacher. We should be able to understand, or we must be able to understand. For listening, it's quite difficult, as I used to tell you. If you have been with me in my class, when I was quite young, senior high school and also university student, my listening comprehension was very poor. What I like to listen is only music, and then and of course the words, vocabulary words, the sentences in English songs are quite, they could be learned, but it's not for real communication. So most of the time, the purpose of listening to music is for pleasure. So, but anyway, I also learn a lot from listening through song. Okay, so like any English teachers, and also you used some lyrics in teaching English to your students. So it's very important to be, an active listener. You must have your eye contact, okay? And you must focus what is being said. And of course, face the speaker. Particularly right now, we are having Zoom learning, and of course, our students, they are at different ages. For very young learner, it's quite difficult for them to control themselves. But for adult learners, okay, for university students, probably no problem. Okay, but for the lower secondary school student or higher is okay because they are almost adults. But for lower high school student or prathom student,
they are quite difficult sometimes to manage their time for study. So to be an active listener, you must have eye contact, okay? Make eye contact, focus on what is being said, face the speaker, repeat back what you heard. That's what I used when I was, a student, because sometimes I need to repeat what is being said by the other speaker. I am a listener. Okay, so tell the speaker if you understand or don't understand. So in this case, I don't know, probably no one get in, or what? Okay, and not your head if you understand, or ask questions if you have any, you are not clear with any, content or information, and wait for the speaker to stop before speaking. So this is very important because it's a turn taking in speaking, in communication, and keep hands and feet still. I mean, so you have to be like focused or concentrate, and also ignore distractions. You have to control yourself, ignore distractions. So these are the quality or what the teacher, would like to get expectation from you as the learner. So be an active listener. And also this is the ID, meeting ID for Zoom. If you want to get in, okay, 723-124-6797, and the passcode is 12345. I will move to the first topic I would like to share with you. What is a virtual classroom? Or in Thai, you might have heard ห้องเรียนเสมือนจริง. Okay, so if you are looking for any definition of the virtual classroom or VC, you will see a wide variety of definitions. So many textbooks try to say that the virtual classroom are related to the course materials, the homework, the tests, and the assignments that are typically used in self-paced, or as we say in the technical term, as asynchronous learning. ในความหมายของ virtual classroom นะครับมันก็จะมีคำจำกัดความเยอะแยะมากมายบางตำราเนี่ยก็จะพูดบอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ course material นะครับเรื่องของ homework เรื่องของ test เรื่องของ assignment ที่คุณครูเนี่ยใช้ในการเรียนการสอนที่เป็นอะไรด้วยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นasynchronous learning เนี่ยก็คือการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะเรียนได้ตามความสามารถของตัวเองเอาไปตามที่ตัวเองอยากจะเรียนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็น definition หนึ่งที่หลายๆตำราก็ไปผูกติดกับasynchronous learning. However, all of these activities are external to the classroom experience, okay, because they are not doing them in class. But that's why the definition of virtual classroom should be related to synchronous online learning. So this is very important, which happens in real time and provides the participant with an experience very close to traditional face-to-face teaching. What we are doing now is like face-to-face because you can communicate with me, and also if you have the Facebook Live, you can chat with me through the comment, and
So this is the definition of virtual classroom. It is like the real classroom instruction, but not real. Okay, so this is the understanding of what a virtual classroom is. And also, I would like to share with you some tactics of virtual engagement. So the learning process should be active learning. So have participants to be active participants, and also the virtual collaboration. We need to encourage the virtual classmates to work together, okay? And also to make the classroom fun, there should be gamification. You can use game, and I will show you because as I told you, one application, the word wall, but you need to pay like almost 200 baht per month, and then you can use the application for classroom activities, for the test, exercise, whatsoever. Okay, and next, the definition of a virtual classroom. What is it? Okay, so it is an online learning environment that allows for live interaction between the tutor and the learners as they are participating in learning activities. Okay, so I would like to ask my coordinator if you can have the meeting ID and also share in my section now. หนุ่มครับครูสามารถบอก meeting ID ให้กับคุณครูได้ใช่ไหมครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ I need to ask them. Okay. And okay. Anyway, so this is the definition of a virtual classroom. Actually, we should be able to interact. This is a live interaction between tutor or the teacher and also the learners as they are participating in the learning activities. And in other words, the virtual classroom is a shared online space where the learners and the tutor work together simultaneously. Normally, when I have the virtual classroom, in those days, like probably a year ago, I used Facebook at the beginning of pandemic, but afterwards I use Zoom because you can interact with your students. But I think that the learners for virtual classroom should be unique in their learning characteristics because they need to be alert, they need to be active most of the time. So otherwise, they will fall asleep because if they just listen to your lecture or to your teaching. And usually these interactions take place through video conference, like we are doing now. Okay, so you can see me and I can see you, but I cannot talk to you right now. I don't know if they're allowed to have your meeting ID or not. Okay, so the participant have tools to present learning content in different formats as well as to implement collaborative and individual activities. So all the learners or the
participants should have the tools. There are some advantages and also disadvantages of the virtual classroom. I will discuss it later on. Okay, so in this type of interaction in the virtual classroom, the teacher will have a very important role as the moderator. It is like ผู้ดำเนินรายการ who guides the learning process and supports group activities and discussions. So the learner should have, the learning habits. They should love to interact with each other and also among group members. And the teacher have to well design the instruction, okay, so that the students can get engaged. And here is the common tools for the VC, the virtual classroom. The most common tools you can find in a virtual classroom are, okay, video conference. So this is that should be number one. Okay, I think I will share it now. Okay, and then I will go back to the bigger screen. Okay, so common tools for virtual classroom. The first one, video conference, and then the online whiteboard. So in Zoom, we have the chat here. It's supposed to be like online whiteboard for real-time collaboration. And the third one is instant messaging tool. So this can be like the comment or the inbox and the participation controls. So I can control by switching off your microphone, or probably I would like you to mute on, okay, and then I will let you speak when I say that. Okay, so anybody would like to answer my question or to share your opinion, blah blah blah. And number 5 is the breakout rooms. I haven't done this, so probably if you have some idea, you can tell me. Okay, so these are the common tools for virtual classroom, what you need to have. And synchronized virtual classroom, as I mentioned, okay, have the potential to provide significant added value to online learning by addressing the needs of the learners as they relate to social interaction and psychological safety. So it's very important. Like for the past 2 weeks, I have conducted an online learning, but I use Zoom, and they are university students. I teach them English, of course, and also give them some tactics of how to increase the English achievements score. And also I seek their cooperation by asking some questions. So if you can answer me or you can share with me, you can turn on your speaker, your microphone, and then you talk to me. Or you can just wave your hand, and I can notice, and then I will direct to you. But most of the time they did not participate. Okay, so this is one weak point of Thai students, because I don't know, even in class, but in class we still can like have more control, but on virtual classroom it's quite difficult. Okay, even you try or you keep telling them what to do, but if
they are not cooperative, okay, you can't do anything. So that's why, virtual classroom, the students must have interaction with the teacher. Of course, as a teacher, you have to talk, okay, to tell them what to do according to the lesson plan. But if they do not participate in our learning activities, okay, it's quite difficult. But of course, you have the points for participation, for any kind of assignment. You have the criteria of what they need to do so that they can get good grades whatsoever. And you see, the student can also create a new standard in the learning experience that goes above or beyond the physical space of the classroom and traditional teaching methods. So this is like, new normal life, okay? If we don't have the COVID-19 pandemic, this kind of virtual classroom will not take place, or maybe they have taken place in some classrooms, in some schools where the students have, modern equipment. And of course, the equipments, the computer, the iPad, the smartphone, they are quite expensive. If the school cannot provide the students with those tools, of course, the virtual classroom cannot happen. So this is one disadvantage of virtual classroom. And the virtual classroom provides an abundance of opportunities, especially when combined with self-study platform, learning management system, or when used in addition to traditional classroom learning activities. So I like the virtual classroom, particularly on Facebook, because, I will ask my students to be members of our Facebook. It's a private group. So only the members can join the group and also can participate and to do the assignments. And also we can interact through Facebook, okay, via the comment. So it seems like we are talking, but not face to face. We will not see each other on Facebook because I don't like to use Facebook Live. But here, via Zoom, you can see your students' faces, and also, you ask them to turn on the camera. Okay, so we set some rules for Zoom learning or any kind of online learning. I will show you later on. And as you can see here, unlike asynchronous, okay, so you have to remember the two words asynchronous and synchronous. Asynchronous learning environment, as you can see here, the synchronous virtual classroom allows for instant feedback, direct teacher-student interaction, and also engaging activities to increase motivation and also active participation. เพราะฉะนั้นในประเภทของ virtual classroom มันจะมีอยู่2แบบคือแบบที่เรียกว่าasynchronous กับแบบที่เรียกว่า synchronous นะครับ synchronous ก็คือเหมือนกับ synchronize แปลว่าเข้ากันได้ดีนะครับเข้ากันได้ดีมันเหมือนกับว่าเราเรียนจริงๆนะครับในห้องจริงๆที่เป็น face to face เห็นหน้ากัน
มีปฏิสัมพันธ์กันสามารถที่จะให้ฟีดแบ็กได้ทันทีแล้วก็เป็นการที่ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหมือนกับเราทำในห้องเรียนแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำในห้องเรียนนะครับดังนั้นคำว่า synchronous virtual classroom ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตก่อนว่ามันยังทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีใครเข้ามาใน Zoom เลยเดี๋ยวจะต้องถามน้องเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งว่าสามารถให้ท่านอาจารย์ที่เข้าร่วมเนี่ยเข้า Zoom ได้ไหมกำลังจะเขียนถามนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พูดแล้วเขาไม่ได้ตอบมาโอเค so there are two types of virtual classroom asynchronous and also synchronous what we like to happen to have is synchronous virtual classroom and immediate communication favors relationship building within the group as well as a sense of communityถ้าสมมุติเรามีsynchronous virtual classroom มันก็จะมี interaction เกิดขึ้นสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนในกลุ่มรวมทั้งมี sense of community ก็คือความเป็นกลุ่มความเป็นชุมชนความเป็นประชาคมเกิดขึ้นนะครับ Although teaching and learning in virtual classroom provide an experience similar to the physical one it requires new pedagogical approaches and also a redesign of the instructional model that includes the following characteristics อันนี้ก็จะมีความสำคัญนะครับท่านอาจารย์เพราะว่า virtual classroom เนี่ยมันก็เหมือนกับการสอนจริงๆที่เราเจอหน้าเจอตาผู้เรียนมีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์ติดต่อกันได้ในทันทีทันใดเพียงแต่ไม่เหมือนกันในส่วนที่เป็น physical one แค่นั้นถ้าเรียนในห้องใช่ไหมครับคุณครูก็เดินดูได้ได้เห็นหน้าเห็นตาชัดแต่ถ้าพอเรียนแบบ virtual classroom โดยผ่าน Zoom หรือผ่าน Facebook มันก็จะไม่เห็นคือเห็นเหมือนกันแต่ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นapproaches ก็คือแนวคิดนะครับแนวคิดในเรื่องของศาสตร์การสอนใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับ virtual classroom และจะต้องมีการออกแบบ instructional model โดยที่มี characteristics มีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ so the first one is virtual classrooms high interactivity okay so that's the reason why how can we encourage interaction so it becomes high interactivity อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ยากอยู่เนาะถ้าผู้เรียนไม่มีส่วนร่วมแล้วมันก็จะนั่งอยู่มีคลิป I saw one clip by a female teacher she teaches a primary student and her students are very active and of course she's an active teacher as well okay I love the way that she teaches the students to get the students involved to make them engage to keep them busy with the activities and I could not remember the name sorry but and also she's kind of a funny person she has a sense of humor she kept talking and then she can act out okay jumping dancing moving all the time and also her students would like to talk
would like to share, would like to participate in the activities. And she kept asking some question so that the student, will get engaged most of the time. So that's why we need the virtual classroom high interactivity. And the second one, collaborative learning. They need to do some work together. They have to not working alone, okay? And the third one is student-centered instruction. You ask them, okay, what do you want to learn today? Okay, we are talking about blah, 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 blah. This is like, the child-centered or student-centered approach. And also the virtual classroom, variety of content, presentation, and learning activities. There should be, how the content is presented. And also the learning activity should be various. You have to be very creative. If you are an English teacher in the virtual classroom, okay, probably after the break, and then we will start designing the lesson plan or the instructional plan for your English class. Next is the psychological safe environment, because if any teacher were in the real classroom, probably they need to go and see what's wrong with the students, why they are not paying attention, why not participate, so what's wrong? And then maybe you have a very close contact in real classroom. The student may be psychologically unsafe, because probably the teacher can punish them by whatever measures if they do not participate. But in virtual classroom, we are quite distant, so the student probably, okay, no one is around, I have to be responsible for myself, I have to interact, I have to participate in the learning activities or classroom activities decided by the teacher. So I feel free, I feel safe. So this one. And the last one is the positive and constructive feedback. Okay, so we need to give feedback to our students in whatever activity. But sometimes in one classroom, the virtual classroom or any language classroom, they should not be students more than 20, actually 15 to 20. But in actual classroom, there are like 40 plus students in class, too many students, and also you need to decide group activities for their learning. Okay, probably individual, it's time consuming. But anyway, it depends on your design, your instructional design. What I would like to mention next, okay, in quite detail, is about the virtual classroom high interactivity. Training asynchronous virtual classroom can only be successful with the active participation and engagement of the learners. เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับประเด็นแรกเลยการฝึกในห้องเรียนที่เป็น virtual classroom เสมือนจริงเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีการร่วมมืออย่างแข็งขันและการมีส่วนร่วมของผู้เรียนดังนั้นตัวนักเรียนเองก็ต้องทราบนะครับว่าเราเรียนในห้องเรียนที่เสมือนจริงคุณครูก็มีข้อจำกัด
ตัวนักเรียนเองก็มีข้อจำกัดแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้โดยแค่ไม่มีข้อจำกัดคือการมีส่วนร่วมและถ้าไม่มีส่วนร่วมก็ไม่เกิด interactive แล้วเราต้องการมากๆก็คือโอ้โหการมีส่วนร่วมเยอะๆก็กลายเป็น high interactivity แล้วถ้าไม่มีตรงนี้ก็เสร็จเลยครับ This creates a positive learning environment and helps the participants achieve the expected outcomes. So that's why it's very important to get the students engagement and also participation. During the virtual classroom session, there should be opportunities for frequent interaction between learner and tutor, learner and other learners, and learner and content. อันนี้ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าในช่วงของการเรียนการสอนแบบ virtual classroom เนี่ยจะต้องเปิดโอกาสให้มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับคุณครูระหว่างผู้เรียนและผู้เรียนคนอื่นๆแล้วก็ผู้เรียนกับคอนเทนต์ก็คือจะมีทั้ง3รูปแบบเลยให้เขาได้มีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ก็คือเนื้อหาให้เขามีส่วนร่วมระหว่างตัวผู้เรียนกันเองอาจจะมีการปรึกษาหารือกันหรืออาจจะมีการสรุปงานที่ได้รับมอบหมายโดยตัวคุณครูแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับตัวผู้เรียนเองเห็นไหมครับว่าโอ้โหการที่จะได้มาซึ่ง high interactivity เนี่ยมันมีความยากมากนะครับต่อมา over the course of the virtual session the tutor should encourage the student to participate every 3 to 5 minutes 3 ถึง 5 นาทีคุณครูควรจะต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเด็กฝรั่งเนี่ยหรือนักเรียนในประเทศหรือในโรงเรียนของไทยก็ได้ที่เด็กเขาคุ้นเคยกับการ interact การพูดคุยการมีปฏิสัมพันธ์กันแน่นอนครับ high interactivity เนี่ยเกิดขึ้นแน่แต่ถ้าเด็กที่ไม่เคยขนาดห้องเรียนจริงๆเนี่ยคุณครูก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นได้ทำงานร่วมกันได้สตาร์ทดี้อยู่กับคอนเทนต์มันก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนใน virtual classroom ดังนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์นะครับจริงๆก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีโควิด pandemic เนี่ยเราก็ทำอะไรที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมเป็น active learning นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็เอาเพียงแต่ว่าเราก็ต้องกระตุ้นนะครับต้องกระตุ้นเด็กไม่พูดเราก็ต้องกระตุ้นครับพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่เด็กเล็กๆก็ต้องหาจุดดึงดูดทำให้เขาสนใจนะครับสอนเด็กเล็กเนี่ยผมถึงบอกยากนะครับ so from my point of view I think that it's quite difficult to teach very young learners and also young learners for older learners and adult learners probably only a few problems can take place okay and these can be achieved by a variety of activities as I told you as brainstorming small group discussion collaborative and individual tasks Q&A session and also hands-on experience เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ออกแบบเพื่อที่จะให้เกิด high interactivity เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำกันจะได้ให้เห็นว่าเราจะไม่ให้ผู้เรียนอยู่เฉยๆเราจะต้องมีกิจกรรมให้เขาทำเพื่อเขาจะได้มีส่วนร่วมเหมือนกับที่คุณครูร้องรำทำเพลงแล้วก็เชิญชวนเด็กแล้วก็คุณครูที่สอนรับชั้นเด็กๆเนี่ยเขาจะเก่งนะครับเรื่องกิจกรรมการร้องรำทำเพลงเอาเด็ก
ถ้าสอนเด็กโตหน่อยเราก็อาจจะไม่ค่อยเน้นเรื่องพวกนี้แต่ว่ามันก็มีความสำคัญเนาะเพราะบางครั้งเราก็ต้องการช่วงที่เป็น child state นะครับสภาพที่เราเป็นเด็กๆมีความสนุกสนานหัวเราะออกท่าทางเคลื่อนไหวร่างกายบ้างมันก็คล้ายๆกับ multiple intelligence so you have to involve all intelligence by the students not only logical mathematical thinking or we need to have like the art intelligence from the students as well or verbal intelligence okay so that's number one. Number two, collaborative learning. Collaborative learning means that the learners work together to achieve a common goal, exchange views, clarify the meaning of concepts, or solve problems together. Okay, so it's also one characteristics for the 20th century. So you need to be able to work with others. So that's why we encourage collaborative learning. It increases the opportunities for cooperation in skills development. Okay, so it's very important. But I'm not sure in English classroom because probably the teachers themselves have limitation in expressing themselves, in using English as a medium of instruction, and also the students, because they are not familiar with the English-speaking environment. But anyway, I don't know. I think that teaching English to students in Thailand, it's quite tough to be successful because many different factors, not only on the teacher side but also on the student side and also from the environment. Okay, because many think that out of classroom we use Thai, so why bother studying English? When can you use English in your life or in your everyday life? But that's the reason why English teachers are very important in motivating, inspiring, or making your students love to learn English. And the emphasis is placed on interaction, which common understandings are subject to discussion and are developed precisely through exploring differences in the participants' level of knowledge, skills, and position. So you can scaffold if your students don't understand something. You can start from very basic and then step by step until you can reach your goal. And then your students can perform the task. So design any activities which needs collaborative learning, and also apply the virtual classroom. This approach is associated with an active process of the collective construction of knowledge using a group as a source of information, a motivational agent, and a means of mutual support. เพราะฉะนั้นในห้องเรียนที่เป็น virtual classroom การที่มีเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับคนที่เก่งอยู่ในกลุ่มก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนเป็นเหมือนกับผู้นำแล้วก็ทำไมครับมีการสร้างแรงจูงใจแต่ละคนในกลุ่มก็จะมีบทบาทเหมือนกับเราใช้ cooperative learning นะครับแต่อันนี้มันจะเป็น collaborative learning มันก็จะเกิดการส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นวิธีa means
เป็นวิถีเป็นหนทางของ mutual support การส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในสิ่งที่สองของการเรียนที่เป็น virtual classroom นอกเหนือจากจะเรื่องของ high interactivity เราก็จะมีเรื่องของ collaborative learning เกิดขึ้นนะครับ The third one, student-centered instruction. I think that most of you are quite familiar with already with this approach. So the lecture, okay, which is a classic teaching format, often makes students more passive as the focus is on the content. นั้นครูในยุคก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างเรียกว่าสอนหนังสือโดยใช้รูปแบบที่ classic teaching ครูก็จะเน้นแต่เรื่องของ content เนื้อหาand the students must work independently with the little opportunity for collaboration แล้วผู้เรียนก็ทำไมครับทำงานไปต่างคนต่างทำให้สำเร็จโดยที่มีโอกาสน้อยมากที่จะมาร่วมไม้ร่วมมือร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ This approach is more applicable to asynchronous virtual teaching. The tutor creates video lectures and self-directed activities which the learners cover at their own pace. อันนี้พอเป็น student center ปุ๊บเนี่ย approach แบบนี้มันก็จะเหมาะกับการใช้กับห้องเรียนหรือการสอนที่เป็น asynchronized นะครับนั่นก็คือผู้สอนก็จะโอเคสร้างวิดีโอขึ้นมาโดยการเลคเชอร์ผ่านวิดีโอแล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนทำไมครับทำเอง self-directed activities ซึ่งผู้เรียนนั้นก็ทำไมครับก็ cover แปลว่าจะทำได้ก็ตามความสามารถของตัวเองทำแบบทำไปวันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวทำใหม่วันพรุ่งนี้หรือค่อยๆทำไปแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หลักการก็ค่อนข้างจะเหมือนกับไม่ค่อยทันสมัยแต่จริงๆแล้วเรื่องของ student center เนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับคราวนี้อันนี้พูดถึงเรื่องของเมื่อก่อนนี้นะครับที่คุณครูเขาสอนโดยใช้เป็น teacher center แต่พอเป็น synchronous virtual classes require student-centered instruction in which the learners and the tutor interact equally. Active participation, collaborative work, and communication are encouraged in this type of classroom. เพราะฉะนั้นห้องเรียนที่เป็น virtual classroom เขาก็จะเน้นเรื่องของ student-centered instruction นั่นหมายความว่าตัวผู้เรียนเองกับตัวคุณครูก็จะทำไมครับ interact equally active participation ก็ต้องกระตือรือร้นทั้งคู่ไม่ใช่ครูเหนื่อยนักเรียนก็เหนื่อยไม่ active ใดๆเลยไม่ได้นะครับและต้องมีการทำงานร่วมกันด้วยแล้วก็มีการสื่อสารที่สำคัญคือเนี่ย communication and if you use Thai in English class แล้วผู้เรียนจะเข้าใจได้ยังไงเราสอนภาษาอังกฤษโดยใช้ภาษาไทยตลอดเวลาอย่างที่เคยเรียนให้ท่านอาจารย์ทราบนะว่าเราก็ต้องพยายามค่อยๆใส่ comprehensible input ที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะๆไม่งั้นเรียนภาษาอังกฤษแบบภาษาไทยแบบพูดไทยตลอดเวลาอันนี้ก็ไม่เวิร์กผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยนะครับแต่ถามว่าคุณครูมีความพร้อมไหมคุณครูก็ต้องถามตัวท่านเองว่าท่านพร้อมไหมท่านเป็นคุณครูภาษาอังกฤษนะก็ไม่รู้ล่ะโอเค The tutor creates opportunities for both independent learning and learning from one another and guides the learners in developing and participating the skills they need. So that's the reason why I think that listening skill is very important because it's the first skill that you need to be able to
understand. If you don't understand what's being said by the teacher, you will not understand anything. I don't believe that, oh, I can speak English, but if you don't understand the listening, what are you going to talk? What are you going to speak? What are you going to express? เพราะฉะนั้น two-way communication จะมีความสำคัญตัวท่านอาจารย์เอง classroom expressions ที่เราจะต้องใช้เด็กเขาก็จะเข้าใจว่าเราบอกว่าโอเคสมมุติเดี๋ยวผม I would like to get back to my share screen here. Okay. Actually, I think I should get back to, sorry. Okay, to my share screen, supposed to be here. Okay, sorry. Supposing that you keep using the phrase or the sentences or the word with your students every day, every class time meeting. For example, like since most of the students now, they are learning online, okay, so we should set some virtual classroom rules for them. For example, like be on time, okay, be on time. คุณครูก็พูดภาษาอังกฤษพูดวลีที่เด็กเขาต้องคุ้นเคยต้องทำไมครับใช้กันอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นพอเปิดกล้องขึ้นมาเราก็มาเจอกันก็เนี่ยมันเป็น virtual classroom เสมือนจริงเพียงแต่เราไม่ได้อยู่ปะหน้ากันเห็นหน้ากันชัดๆแบบในห้องเรียนจริงๆอันนี้เป็น virtual classroom เพราะฉะนั้นต้อง set rules คุณครูบางครั้งก็ไม่ได้สนใจเลยเรื่องของ rules ทั้งหลายแหล่เด็กปิดหน้ากล้องบ้างจะเปิดหรือไม่เปิดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกศิษย์เนี่ยเขาเรียนอยู่หรือเปล่ากับเราตอนนี้ปิดตลอดเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เด็กโตก็เหมือนกันนะครับI have some teachers whom I know at in school and also at university they complain a lot that the students do not turn on the camera. But for my class, actually, no. You must turn on the camera, except it's broken, but you have to fix it very soon. So the virtual classroom rules, like for example, be on time. Our class starts at 9 and it will finish at 9:50. So you should be on time. You should be on time. คุณครูเองก็ต้องสอนให้เลิกตรงเวลาเข้าตรงเวลาฝรั่งเนี่ยเมืองนอกเนี่ยถ้าอยู่สอนเกินเวลาปุ๊บหมดเวลาแล้วเขาเดินออกเลยครับเขาไม่สนใจแล้วอยู่จะไปว่าเขาไม่ได้บางทีผมก็เหมือนกันสอนหนังสือไปแล้วเราก็ต้องดูเวลาว่าจบลงแล้วหรือบางทีเราจะสอนต่อไปแล้วมีอาจารย์สอนอยู่ในห้องและยังไม่เลิกสักทีหนึ่งขอโทษนะผมเคาะห้องเลยไม่ได้ยูจะทำอะไรยูก็ต้องทำให้มันเสร็จในช่วงเวลาของยูเพราะฉะนั้น be on time in other words for like high school student probably you use the word be punctual เห็นไหมครับถ้าเด็กๆก็ be on time ถ้าโตขึ้นมาหน่อยนึงbe punctual ตรงต่อเวลา
act like you are at school อันนี้ก็คือกฎก็ทำเหมือนกับอยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละอยู่ก็ต้องนั่งอยู่ให้ครูเห็นหน้าเห็นตาไม่ใช่ปิดกล้องคุณครูไม่เข้มงวดก็การเรียนก็ไม่มีประสิทธิภาพครับ sit in eye spot during class ก็นั่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแบบตรงกลางของกล้องให้ครูได้เห็นหน้าชัดๆโอเค keep yourself muted ก็แปลว่าให้ทำไมครับให้ปิดไมค์ไม่ต้องพูดอย่าเพิ่งพูดถ้าพูดเดี๋ยวคุณครูจะบอกเอง turn on your video ให้เปิดกล้องนะครับเปิดกล้อง raise your hand to talk if you want to talk ก็เนี่ยวลีพวกนี้ครับถ้าอาจารย์พูดทุกวันเด็กเขาก็จะคุ้นเคยเองraise your hand to talk โอเค your right hand เด็กอาจจะถามว่ามือซ้ายหรือมือขวาครับ left or right โอเค either one but not both hand like this แต่คงไม่ใช่สองมือนะเพราะสองมือมันก็อันนี้เป็นการยอมแพ้นะเราเป็นผู้ร้ายหรือจำเลยก็ไม่รู้ยกสองมือแบบนี้ยอมแพ้ไม่ใช่ก็มือได้มือหนึ่งพอโอเค listen and we discussed already how to be an active listener no eating during class ไม่มีการรับประทานในช่วงเรียนมันก็เหมือนกับห้องเรียนบางคนบอกว่าโอ้โหทำไมไป strict ขนาดนั้นเชียวหรือบอกนี่ถ้าจะกินอะไรอยู่ก็ทำไมครับอยู่ก็ทำไมครับก็อาจจะเขียนไปในแชทว่าขออนุญาต1 นาทีหรือ2 นาทีแล้วอยู่ก็ทำไมครับปิดกล้องไปอยู่จะไปดื่มหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอาจารย์ราเชนจะขออนุญาตตอนนี้คอแห้งแล้วครูก็ปิดกล้องไปแล้วครูก็ทำไมครับดื่มจะดื่มน้ำหรือทำอะไรก็ได้แต่ไม่ได้มิวต์ตัวเองเสียงยังได้ยินอยู่นะครับขออนุญาตเป็นอย่างเงี้ยเราก็ทำได้ครับ so it's very important for you to use the everyday phrases or sentences so that the student get familiar and they will understand automatically พวกนี้ถ้าเราใช้ทุกๆวันทุกๆครั้งที่มีคลาสเรียนเกิดขึ้นเขาก็จะเข้าใจนั้นภาษามันก็อยู่ที่ว่า input นะครับเมื่อกี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของ virtual classroom rules คราวนี้ rules for Zoom meeting like be on time เห็นไหมก็ยังเหมือนกันเพราะมันเป็น virtual classroom เหมือนกัน be prepared อันนี้เพิ่มมาแล้วครับ be prepared แปลว่าจงเตรียมพร้อม be active be focused concentrate an adult needs to be present ผู้ใหญ่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยในกรณีที่ถ้าเป็นเด็กเล็กเพราะซูมเนี่ยมันก็อันตรายเนาะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมัน meet from kitchen or living room ทำไมครับไปอยู่ในห้องครัวหรือห้องนั่งเล่น turn on camera เปิดกล้อง mute yourself until it is your turn to talk ก็ให้ปิดเสียจนกระทั่งถึงตาเราที่จะพูด raise your hand if you want to talk okay no chatting while teacher is talking ห้ามพูดคุยห้ามคุยหรือก็เหมือนกันเวลาอยู่ในห้องเรียนจริงๆนะครับคุณครูสอนอยู่แล้วเอาโทรศัพท์มือถือมากดแชทคุยกับเพื่อน text ไปหาเพื่อน
คุยทางไลน์หรืออะไรก็ไม่ได้ครับอันนั้นเป็นมารยาทที่ไม่น่ารัก be respectful นี่ไงต้องเคารพซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะเป็นกฎเนาะเป็นกฎของ Zoom ก็แล้วแต่เราจะตั้งกฎอะไรก็ได้ครับอาจารย์ที่มันทำให้การเรียนการสอนของเรามีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ทั้งกับผู้เรียนและก็ตัวเราเองด้วยนะครับนั้นในonline learning rule cards ก็จะมีหลายอย่างสามารถทำเป็นรูปต่างๆก็ได้นะครับเห็นไหม try your best listen to the speaker no food or drinks find a quiet place บางทีเพราะว่าเสียงเนี่ยถ้าเขาเปิดไมโครโฟนด้วยเสียงดังจากสถานที่ของผู้เรียนจากบ้านของผู้เรียนหรือผู้เรียนอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะมันก็จะมีเสียงดังเข้ามารบกวนเพื่อนๆคนอื่นถึงได้บอกว่าต้องทำไมครับ mute on ให้ปิดเสียงไว้ก่อน be on time อันนี้ก็จะตลอดเลยใช่ไหมครับว่าเน้นเรื่องของการตรงต่อเวลา no music ไม่ใช่เรียนไปด้วยเปิดเพลงฟังไปด้วยไม่ได้camera on โอเค no toys ไม่ใช่เรียนไปด้วยมีของเล่นไปด้วยเด็กๆนี่อาจจะเป็นเด็กๆนะครับappropriate clothing ต้องใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมด้วยไม่ใช่ใส่เสื้อกล้ามมานั่งเรียนแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านออนไลน์หรือคงไม่มีนักเรียนคนไหนถอดเสื้อเนาะหมายถึงเด็กผู้ชายนะครับ adult supervision แปลว่าต้องมีการสอดส่องดูแลโดยผู้ใหญ่ด้วยนะครับนี่คือ meeting rules ในการเรียนโดยออนไลน์โอเค and I will show you different kinds of rules in virtual classroom so this is like something probably we can use in real classroom this one is for real classroom อันนี้ก็จะเป็นสำหรับห้องเรียนจริงๆนะครับหมายถึงที่โรงเรียนเนี่ยก็บอกว่า no yelling นั้นเวลาเด็กเขาตะโกนข้ามกันไปมาคุณครูก็บอก no yelling no yelling so this is one classroom rule okay listen to the teacher ต้องฟังคุณครู raise your hand to leave your seat จะลุกขึ้นจากที่ก็ต้องยกมือขออนุญาตไม่ใช่เรียนอยู่เด็กก็ลุกขึ้นมาทำอะไรฝรั่งเนี่ยไม่ได้ครับแล้วก็ถามว่าแล้วทำไมทำกับเด็กไทยไม่ได้ Whenever I go supervising my education students who have the practicum in the school okay so this is what we teach them we tell them how to manage the classroom particularly the students okay นักเรียนก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ๆลุกขึ้นเดินโอ้โหอันนี้ไม่ได้นะครับอยู่จะไปไหนเหรอลุกขึ้นเดินนี่คุณครูกำลังสอนอยู่คุณครูกำลังพูดเด็กฝรั่งไม่ทำแบบนี้เพราะว่าเขารู้มารยาทฝรั่งในเรื่องมารยาทเขามาเป็นอันดับแรกเลยนะครับทั้งในการเรียนทั้งในการอะไรก็แล้วแต่เขารู้แต่ถามว่าเด็กไทยไม่รู้เหรอไม่รู้ไม่ทราบถ้าเป็นผมก็จะบอกว่าโอ้สงสัยที่บ้านไม่ได้สั่งสอนหรือครูบาอาจารย์ไม่สั่งสอนก็ไม่รู้ I have no idea but not my students if my students do something wrong ill-mannered okay and I am their teacher you can blame me who is to blame the teacher แปลว่าเราสอนไม่ดีเราไม่ได้สั่งสอนเขาหรือเราไม่ได้เข้มงวดกับเขาเขาก็ไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักหลากหลายเลยนะครับโอเค so raise your hand if you need to speak share with your neighbor มีอะไรก็แชร์กันให้ยืมของให้ยืมอะไรกันได้ count your mouth if you need to
count to cover your mouth ให้ปิดปาก if you need to cough ถ้าต้องการจะไอ or sneeze หรือจาม it is nice to say please and thank you ต้องพูดคำว่า please หรือ thank you เป็นคำที่น่ารักที่สุภาพใครๆฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับ we should always take turns อันนี้ต้องผลัดกันเห็นไหมครับนี่เล่นชิงช้าไม่ใช่คนหนึ่งก็เล่นแบบอยู่นั่นแหละจนกระทั่งจะหมดเวลาเบรกแล้วเพื่อนยังไม่ได้เล่นเลยอันนี้ต้องแบบ take turn walk in a straight line ก็แปลว่าเข้าเวลาเดินก็เดินแบบแถวตรงไม่แตกแถวนี่ก็คือวลีที่เราสามารถใช้ทั้งในห้องเรียนทั้งนอกห้องเรียนและแต่กิจกรรมนะครับโอเค and also here be a good friend be kind help others raise your hands take turns say please and thank you clean up share and be a good listener มันก็จะมีหลากหลายแล้วแต่อันนี้ก็ใช้ในห้องเรียนโรงเรียนจริงๆได้นะครับเพราะจะมีกิจกรรมclean up เราคงไม่ต้องมา clean up ให้ดูผ่านกล้องไม่จำเป็นบ้านใครก็บ้านคนนั้นอยู่ก็ทำความสะอาดกันแต่สิ่งที่จะทำร่วมกันได้มันก็จะมีบางพฤติกรรมใช่ไหมครับ so we can share some common practice here okay and I love this one class hand signals but I have a question you can do something like okay เอานิ้วก้อยขึ้นมาก็เป็นแบบนี้มองไม่เห็นokay I have a comment เหมือนกับตัว C เห็นไหมครับเหมือนกับตัว C แล้วก็ I have an answer ผมตอบได้ครับผมตอบได้ I agree อันนี้คือ I agree แล้วก็ชู2 นิ้วอันนี้คือ May I get a tissue ผมขอไปเอา tissue หน่อยได้ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นไขว้แบบนี้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง May I go to the restroom แปลว่าโอ้ยปวดทนไม่ไหวแล้วขอไปห้องน้ำหน่อยครับจะได้ไม่ต้องส่งเสียงไงใช้ hand signal ในการบอกแล้วก็ถ้าเป็น3 นิ้วแบบนี้ May I get a drink of water ผมคอแห้งจังเลยผมหิวน้ำจังเลยครับขออนุญาตand I would like to sharpen my pencil ถ้าเป็นแบบนี้คือต้องการไปเหลาดินสอเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับกิจกรรมของครูที่ครูจะออกแบบอันนี้อาจจะใช้ในห้องเรียนจริงๆนะครับสิ่งแบบนี้โอเคอันนี้ก็จะทำให้เห็นเป็นตัวย่อยๆมานะครับโอเคอันนี้ก็จะไม่มีอะไรคล้ายๆกันละจะมีหลากหลายคราวนี้กลับไปดูที่ตัวโอเค student center instruction ได้พูดไปแล้วนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยจะสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนนะครับทำให้เขามีส่วนร่วมและก็กระตุ้นความสนใจในกิจกรรมการเรียนรู้ number four okay I think that okay I still have 3 minutes before we take a break at 10:30. Number four, variety of content, presentation, and learning activities. Okay, this approach is related to differentiated instruction, which takes
into consideration the differences in the needs, levels, and learning styles of the learner. นั้นการนำเสนอข้อมูลความรู้ต่างๆและกิจกรรมการเรียนรู้เราก็สามารถใช้โหมดได้หลากหลายมันขึ้นอยู่กับความต้องการระดับของผู้เรียนและก็ learning style ด้วยบางคนเรียนรู้ได้โดยการพูดครับเป็น verbal learners ถ้าเงียบเนี่ยเขาไม่รู้บางคนเงียบก็คือชอบอ่านหนังสือบางคนชอบเขียนนำเสนอความรู้โดยการเขียนนำเสนอความรู้โดยการมี presentation PowerPoint หรือจะใช้รูปแบบคลิปหลายแหล่ก็ได้ก็นำมาเสนอเพราะฉะนั้น communication skill เนี่ยมีความสำคัญมันก็จะไปสื่อในเรื่องของ presentation ที่ผู้เรียนสามารถเรียนได้นะครับ and of course what else it favors the creation of a more personalized learning experience and individual success สิ่งนี้เองมันก็จะไปทำไมครับส่งเสริมการสร้างสรรค์ประสบการณ์การเรียนรู้ของแต่ละคนมากขึ้นนะครับแล้วก็ความสำเร็จด้วยบางคนเนี่ยpresentation ยอดเยี่ยมดีมากทำ PowerPoint สวยหรือบางคนถ่ายคลิปทำวิดีโอต่างๆนะครับผู้เรียนสมัยนี้เขามีความสามารถเยอะ When a teacher uses various sources to present the content like text, images, diagrams, audio, video, etc., this can greatly improve the learning process by providing a flexible learning experience that is tailored to the various needs and preference of the students. นั้นคุณครูก็ให้โอกาสว่าเอานะ you are given one assignment. I want you to present something about our school. Okay, you can use text, you can use images, diagrams, audio, video, blah, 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 to present your work or your assignment. เห็นไหมครับเราก็ให้โอกาสเขาเยอะในการนำเสนอเริ่มจากการที่อาจจะ control หรือ guide ก่อนและหลังจากนั้นค่อยๆทำไมครับปล่อยให้เขาเป็นอิสระให้เขาทำตามที่เราอยากจะให้เขาเป็นก่อนเช่นเดี๋ยวเราจะมี activity ให้ทำนะครับยังไม่บอกอาจารย์ละ and presenting the content through various types of media retains the attention and interest of the learners และสิ่งนี้เองจะทำให้เขาเนี่ยสนใจเพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาถนัดสิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอนะครับ so variety of content presentation and learning activities it's very important in virtual classroom and this is like the blending different types of learning activities with one virtual session also creates opportunity to meet a wider range of the needs of the student อันนี้ก็เป็นการสนองความต้องการของผู้เรียนนะครับทำให้เขาอยากมีส่วนร่วมอยากที่จะทำสร้างสรรค์ switching between individual work, small group collaboration and class discussion address the specific learning preference of all the students either to work alone, to interact with the others, or to express themselves in front of a larger group. ดังนั้นเราก็เปลี่ยนโหมดบ้างจากการทำงานเดี่ยวก็มาทำงานกลุ่มเล็กๆแล้วก็ทำไมครับเป็นกลุ่มทั้งคลาสเลยมาพูดถึงความชอบในการเรียนบางอย่างของผู้เรียนทั้งหมดอย่างเช่นห้องนี้เวลานำเสนออยู่นำเสนอแบบนี้นะใช้การพูดแปลว่าเราชอบการนำเสนอที่ active บางคนบอกว่าก็จะมีบางส่วนที่ใช้อินโฟกราฟิกในการนำเสนอข้อมูลในเรื่องเดียวกันเพราะเขาไม่ชอบพูดเขาชอบอ่านเขาชอบที่จะเขียนคิดออกมาแล้วก็สร้างเป็นอินโฟกราฟิกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับโอเค I think that I will take a break for 15 minutes because now it's 10:33 okay
So we are expected to come back about 10:48, okay, 10:48 or 10:50. After the break, I will continue more. Okay, I will finish the virtual classroom and then we'll continue a bit about communicative language teaching, and then we will do some kind of activity. เดี๋ยวเราจะเบรกกันสัก15 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ตอนประมาณ 10:50 นาทีครับ Okay, so welcome back to the second half of our training session, and now we have a few teachers getting in the Zoom. Okay, we have อาจารย์เก่ง อาจารย์ชานี we have อาจารย์ทักษิณะTaksika, okay, and we have who else? Okay, never mind. I just want to continue talking about the virtual classroom, and we'll briefly talk about the CLT, which I think that most of you know communicative language teaching already. Okay, so let me continue talking about the virtual classroom. The characteristics number 5 is psychologically safe environment. As you know that interaction in the virtual classroom creates a sense of more informal and safer environment, psychological, emotional environment, as the learner usually participate from the comfort of their homes. So that's why, you know, they feel safe, and the learning more focused because of the absence of the usual physical distraction that are found in the conventional classroom. Okay, so that's why the learners feel safe, and psychological safety leads to better learning outcomes. Okay, they don't have any worry, and it also fosters creativity, confidence, and a willingness to experiment on the part of the learners. Okay, they want to try to do something, and the virtual teacher also has a crucial role here. They need to encourage safe discussion, mutual respect, equal opportunities to participate, and the free sharing of different viewpoints. But it depends on the Thai students' characteristics as well. And the teacher can enhance the psychological safety of the learners and make things more personalized by adding options for self-directed learning, as well as communicating more frequently with every student through a learning management system. So that's why, you know, we can share, we can chat, we can talk. And the last one, the positive and constructive feedback, you know, unlike asynchronous virtual platforms, the synchronous virtual classroom allows for immediate feedback from both the tutor and the other participants in both an individual and a general way. And the key role of the tutor here is to create an atmosphere of positive feedback by guiding the group's interaction. Okay, so it's very important for you as the teacher and also for the students. They need to know how to create a positive and constructive feedback instead of saying something bad. Okay, so we change the words to be positive, not negative in the feedback. And the need for feedback which acknowledges the positive aspects of the learner's performance and gives valuable comments and recommendation for improvement, benefits the education and progress of the students. So that's why, you know, every student needs feedback so that they know where they are
at some points of their learning process. It also builds the habit in the group of trying to maintain a positive and constructive tone. Okay, and if any student feel very bad, in class, we need to change their attitude and why. So it's important. And also, as a teacher, all these factors, can help the learners to overcome their mistakes without feeling of negativity, as well as by fostering confidence and inspiring them to achieve their full potential. Those are the characteristics in the virtual classroom. Now, I would like to mention a bit more about the power of virtual classroom. Okay, communication is very important, and why I need, what I need in the virtual classroom. I can check to see if the student understands everything, or if the students are paying attention or not. Okay, so that's why probably the best way for you, I don't know, if you want your student to take part or have interaction with you or with other friends in class, I mean their classmates, probably you need to mark the point for those who always participate, who always answer the question, who always share something. Okay, เพราะฉะนั้นในส่วนของvirtual classroom เนี่ยมันก็ดีเพราะว่าเราสามารถโต้ตอบมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนได้โดยทันทีแล้วก็ในส่วนของผู้เรียนแน่นอนครูเนี่ยก็จะพูดค่อนข้างก็จะมีบทบาทสำคัญเพราะว่าเราต้องออกแบบเราต้องพูดเราต้องสั่งการในขณะที่ผู้เรียนเองพอเราถามเราคุยเราให้เขาแชร์เขาเงียบเขาอะไรอาจจะต้องไม่อยากพูดคำนี้เลยคือต้องเอาคะแนนมาเป็นตัวบ่งบอกเป็นตัวชี้วัดถ้าใครตอบครูถ้าใครแสดงความคิดเห็นถ้าใครได้แบบถามเพื่อนพูดคุยกับเพื่อนจะมีคะแนนให้ก็เป็นคะแนน participation ไม่งั้นลักษณะเช่นนี้บางโรงเรียนเด็กบางโรงเรียนเขาช่างพูดช่างถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่บางโรงเรียนก็ไม่ค่อยเพราะนั้นเราก็เอาตัวดึงดูดก็คือเอาคะแนนนี่แหละมาเป็นตัวบอกว่าถ้าใคร participate เยอะๆถามเยอะๆครูจะมีคะแนนให้ and I can see how they interact with each other อันนี้ก็เห็นไหมครับเราก็จะเห็นว่าผู้เรียนเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร and I can observe their interaction interfere or let them have a short discussion without jeopardizing my plan for the entire session นั้นเราก็จะเปิดโอกาสให้เขาได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคือธรรมชาติของผู้เรียนในห้องเรียนเนี่ยถ้าเป็นห้องเรียนจริงๆเขาก็ช่างคุยช่างถามแต่อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเรียนเนาะเพราะฉะนั้นพอยิ่งเป็น virtual classroom เนี่ยมันก็ control ยากเราก็เปิดโอกาสให้เขาแสดงความคิดเห็นมั่งและเราก็จะดูว่าเขามีพฤติกรรมเช่นไรและมี interfere มีการขัดจังหวะมีการรบกวนอะไรบ้างหรือเปล่าแล้วก็ให้มี short discussion กันนะครับโดยที่สิ่งพวกนี้มันไม่ไปทำลายแผนการสอนของเรานะครับ so altogether we can analyze the text audio video or the exercise that we just went over this keep them engaged rather than bored เพราะนั้นเราก็เอางานของผู้เรียนเนี่ยมาแชร์มาถามความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็พยายามให้ constructive feedback กับผู้เรียนนะครับคราวนี้ไอสิ่งที่ต้องการใน virtual classroom มีอะไรบ้างมี whiteboard อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับผมไม่พูดตรงนี้ละก็เราจะมีแชทกันจะใน Facebook ก็ดีหรือในZoom เราก็มีอยู่แล้วในช่องที่เป็นแชทต้องการมีเดียเราต้องการเปิดคลิปต่างๆนะครับเผอิญในการเทรนนิ่งที่นี่เนี่ยคลิปก็อาจจะ
เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ก็เลยจะไม่ค่อยได้เปิดคลิปให้ท่านอาจารย์นะครับแต่ว่าเราจะมีFacebook กลุ่มของเรานะครับที่เป็น private เดี๋ยวจะบอกแล้วก็อาจารย์ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็เข้าไปได้นะครับในเรื่องของมีเดียก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ในส่วนที่3ก็คือ controls and permissions อันนี้ก็จะมีอยู่แล้วในอุปกรณ์ต่างๆใน Zoom ก็จะมีใช่ไหมครับว่าเมื่อไหร่จะอนุญาตให้พูดเมื่อไหร่จะไม่ให้พูดก็จะมีปุ่มที่เราสามารถใช้การได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนสำคัญด้วยในอุปกรณ์ที่4ก็คือเป็น breakout rooms นะครับเป็นกลุ่มที่เราจะทำให้เกิดgroup discussion หรือว่า group activities นะครับซึ่งในเครื่องมือผมยังไม่เคยทำกับ Zoom นะครับก็เลยอันนี้เพียงแต่รู้ว่าเขาสามารถทำได้ and then the number 5 chat อันนี้เราก็ใช้กันอยู่แล้วใช้กันบ่อยทั้งในส่วนที่เป็น Line อันนี้รู้สึกพอดีถามน้องเข้าไปว่าใน Line อันนี้ Line แต่จะไม่ได้มี Line ของกลุ่มเราก็ยังไม่ได้อ่านโอเคในแชทนะครับในแชทแล้วก็ screening ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วใน Zoom ที่ท่านอาจารย์เห็นอยู่นี้โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งอาจารย์ไปอ่านเองได้เลย Any specific condition for virtual classroom there are 2 main factors the first one participant location and the time when learning takes place เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของ virtual classroom ในการสอนโดยใช้ virtual classroom เนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ2 factor ก็คือสถานที่ของผู้เรียนแล้วก็เวลาที่เรียนนะครับ and also a kind of distance learning virtual learning presupposes a different location for the learners and the tutors as far as time of learning is concerned however virtual learning comes into 2 main forms อันนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็เป็นasynchronous virtual learning ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์เข้าใจตรงนี้แล้วกับอีกส่วนหนึ่งคือ synchronous virtual learning ซึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันเป็นแบบที่2เรามีการโต้ตอบกันได้นะครับฉับพลันทันใดเลยเสมือนห้องเรียนจริงๆมากกว่าอันแรกนั้นเป็นการผลิตสื่อ materials กิจกรรมที่ออกแบบและเอาไปแปะไว้แล้วเดี๋ยวผู้เรียนมีเวลาก็ไปทำแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์หรือแชทแล้วเดี๋ยวครูผู้สอนค่อยมาตอบมันไม่ได้เกิดฉับพลันเหมือนกับแบบที่2นี้นะครับ so it's very important for you to know the types of virtual classroom and also the advantages and disadvantages และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใช้ virtual classroom ต้องมีอุปกรณ์มันก็จะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองก็อุปกรณ์ที่ทันสมัยทั้งหลายแหล่ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ชัดเจนแล้วก็อะไรล่ะความแรงของเครื่องของอุปกรณ์ของเราของคอมพิวเตอร์ของเราที่มันจะสามารถทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะมากมายนะครับอันนั้นก็จะเป็นข้อจำกัดทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยนะครับเอาละคราวนี้มาดูเรื่อง CLT นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาออกแบบกิจกรรมลองออกแบบกิจกรรมโดยเป็น virtual communicative English classroom CLT okay so that's the reason why I use English as a medium of instruction เพราะว่าถ้าเป็นการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารมันก็จะมี assumption ในเรื่องของ CLT 10 ข้อด้วยกันซึ่งคุณครูภาษาอังกฤษเนี่ยรู้ดีนะครับ
มันก็ต้องใช้ภาษาในการสื่อสารถ้าอาจารย์ไม่ใช้ภาษาอังกฤษฟังแต่ภาษาไทยเด็กก็ฟังแต่ภาษาไทยตลอดแล้วเขาจะเข้าใจ listening comprehension จากที่ไหนครับมันก็ไม่มีใช่ปะถ้างั้นพูดอย่างตรงๆเลยก็คือคุณครูจะต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้อาจจะไม่ต้องดีเด่นเลิศเลอโอ้พูดภาษาอังกฤษ perfect native like no need for the basic communication you should be able to use the language and that can be a role model for your student คุณครูต้องพยายามนะครับก็เห็นใจแหละก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะไปช่วยแก้ยังไงเราต้องใช้ภาษาได้ในระดับหนึ่งและควรเป็นโรลโมเดลให้กับผู้เรียนด้วยไม่ใช่ออกเสียงก็ผิดไวยากรณ์ก็ผิดเลยกลายเป็นว่าแล้วก็พูดไม่คล่องอีกต่างหากนะครับโดยเฉพาะ active skills ก็คือการพูดกับการเขียนเด็กเล็กๆอาจจะไม่เน้นเรื่องของการเขียนสักเท่าไหร่แต่การพูดคุณครูต้องสื่อสารด้วยการพูดและเด็กเขาก็ต้องทำไมครับฟังก็เป็นการรับสารแล้วถ้าในวิชาภาษาอังกฤษพูดแต่ภาษาไทยแล้วเขาจะไปฟังเพื่อความเข้าใจภาษาอังกฤษจากที่ไหนล่ะครับมันก็ไม่มีso that's why I don't know you have to manage your class and also use English as a medium of instruction เด็กเล็กๆเนี่ยก็จะใช้รูปภาพใช้การกระทำการแสดงออกท่าทางการเคลื่อนไหวในการเรียนรู้ได้มันก็จะมีtotal physical response จะมีเรื่องของการใช้ activity based ในการทำกิจกรรมให้เขาเกิดการเรียนรู้มันก็จะมี assumption อยู่10ข้อนะครับเดี๋ยวยังไงอาจารย์ใช้เวลาอ่านเองได้เพราะว่านี้เอามาเสริมประกอบเพราะว่าคิดว่าอาจารย์รู้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องนี้ผมเคยบรรยายในที่มูลนิธิมาแล้วด้วยนะครับเมื่อหลายปีก่อนโอเค number 7 number 8 number 9 and number 10 and then I will talk about principle of CLT make real communication the focus of language learning ทำให้การสื่อสารที่แท้จริงเนี่ยเป็นโฟกัสของการเรียนภาษาครับนั่นไงแล้วถ้าเราพูดภาษาไทยแล้วตรงไหนจะเป็นการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษครับ no that's the reason why if you want to apply the principles of communicative language teaching you must use English for real communication and that will be the focus of language learning your students have to try to understand you must simplify the language appropriate for the level of your students' English proficiency. Number 2, provide opportunities for learners to experiment and try out what they know. Okay, show me your book. นักเรียนก็จะโชว์เวลาคุณครูพูดก็แปลว่าเขาฟังแล้วเข้าใจ Okay, put your book down and tell me the title of your book.of your textbook. Show me the textbook of social studies class ไหนลองโชว์หนังสือวิชาสังคมศึกษาที่นักเรียนเรียนสิถ้านักเรียนฟังแบบนี้แล้วเขาโชว์ให้เห็นได้ว่านี่เป็นหนังสือวิชาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เอามาเห็นไหมครับว่าเราต้องเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทดลองสิ่งที่เขารู้เขาก็ต้องรู้ว่า social studies คือวิชาภูมิศาสตร์ science คือวิชาวิทยาศาสตร์พวกนี้ในหลักสูตรเขาได้กำหนดไปแล้วว่าผู้เรียนระดับชั้นประถมป .1 ถึง 3 ควรรู้อะไรบ้างหรือจบป .3 แล้วทำอะไรได้บ้างนี่ไงครับเราก็ต้องพยายามใช้หลักการของ CLT เข้ามา provide opportunities for learners to develop both accuracy and fluency แน่นอนภาษาเราสอนเราก็อยากให้ลูกศิษย์เราทำอะไรให้มันถูกต้องในขณะเดียวกันเราก็อยากให้เขามีความคล่องมันเลยต้องมีเรื่องของ accuracy กับ fluency ที่มันควรจะบาลานซ์กันนะครับบางคนเขาก็บอกว่าไม่เอา accuracy เขาไม่สนใจแต่เขาขอ fluency
เพื่อให้สื่อสารได้รู้เรื่องพอไวยากรณ์แกรมมาไม่ต้องจำเป็นต้องถูกต้องการออกเสียงไม่จำเป็นต้องถูกต้องแต่ฟังรู้เรื่องพอจบอันนี้ก็แล้วแต่แต่ถามว่าถ้าอาจารย์ราเชนเรียนมาสมัยก่อนเนี่ยผมก็เรียนมาแบบโบราณเนาะหลักสูตร2503นู่นเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของ accuracy มาก่อนทุกอย่างจะต้องถูกเป๊ะหมดเลยแล้ว fluency เนี่ยค่อยมาพัฒนาเมื่อตอนโตแล้วซึ่งมันก็อาจจะตรงกันข้ามกับหลักการเรียนรู้ทางภาษาว่าfluency เนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆแล้วเพื่อการสื่อสารให้เกิดความคล่องแต่ accuracy เนี่ยค่อยมาเรียนตอนโตอันนี้ก็ยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนเดิมก็แล้วแต่นะครับ Link the different skills such as speaking, reading and listening together since they usually occur so in the real world นั้นให้เชื่อมโยงทักษะการพูดการอ่านและการฟังเห็นไหมครับว่าเขียนเนี่ยจะเกิดขึ้นทีหลังเลยนั้นในชีวิตแห่งความเป็นจริงเนี่ยการพูดการอ่านและการฟังเนี่ยมันจะคือทักษะรับสารและทักษะการอะไรครับการส่งสารก็คือการพูดก็ทำให้มันถูกฉับพลันทันใดไอ้เขียนเนี่ยมันต้องเสียเวลาประดิษฐ์ประดอยด้วยก็เอา3ทักษะไม่แน่ใจก็ลบแล้วก็ทำใหม่ Next let students induce or discover grammar rules so we believe that if you conduct the class in English the student will induce or discover grammar rules later on if you ask your student that okay show me your textbooks of any subject of any learning area of any class เด็กฟังแค่นี้ show me ใช้ infinitive without to เป็น imperative sentence show me sit down be quiet open your book on page blah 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 เห็นไหมครับเด็กเขาก็จะมีแพทเทิร์นของคำสั่งหรือการขอร้อง Number 6 here be tolerant of learners' error as they indicate that the learning is building up his or her communicative competence เป็นคุณครูก็ต้องอดทนต่อข้อผิดพลาดของผู้เรียนเพราะว่าไอ้ข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นถึงผู้เรียนเนี่ยกำลังทำไมครับกำลังสร้าง communicative competence ของตัวเอง okay focus more on achieving communicative competence with students without neglecting grammatical competence and on fluency without neglecting accuracy ในข้อ7เนี่ยโฟกัสทั้งสองเลยครับคือทั้ง accuracy กับ fluency ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมครับในข้อ7นี่คือ principle ของ CLT คราวนี้ we talk about grammatical competence กับ communicative competence to achieve grammatical competence students learn the rules of sentences formation in a language ถ้าเป็น grammar ผู้เรียนก็จะรู้วิธีการสร้างประโยคในภาษาให้ถูกต้องแต่ถ้าเป็น communicative competence ผู้เรียนจะเรียนรู้โดยผ่าน activities and they learn sentence formation and its use at the same time และจากกิจกรรมเนี่ยผู้เรียนจะรู้ว่าจะสร้างประโยคได้อย่างไรแล้วก็จะใช้มันได้ด้วยในเวลาเดียวกันนี่คือความแตกต่างระหว่าง grammatical competence กับ communicative competence and grammatical competence เป็นเรื่องของอะไรบ้างก็เรื่องไวยากรณ์ความรู้เรื่อง part of speech เรื่อง tense เรื่องวลีเรื่องอนุประโยคเรื่องแบบฟอร์มประเภทชนิดของประโยคอันนี้ก็คือเรื่องของ grammar แล้วก็จะเน้นเรื่องของ accuracy เป็นสำคัญนะครับในขณะที่ communicative competence นั้นก็คือการใช้ภาษาโดยที่ทำไมครับจะมีวัตถุประสงค์และก็มีหน้าที่หลากหลาย vary our use of language according to the setting and the participant ก็การใช้ภาษาก็ขึ้นอยู่กับบริบท setting วันเวลาแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในการสื่อสาร produce and understand different types of text ก็จะ
ต้องสร้างคำพูดแล้วก็เข้าใจประเภทของเนื้อความว่าเป็นการบอกเล่าเป็นรายงานเป็นการสัมภาษณ์หรือเป็นการสนทนาเป็นต้น Maintain communication despite having limitations in one's language knowledge สามารถที่จะสื่อสารได้ทั้งที่มีข้อจำกัดในเรื่องของความรู้ด้านภาษาเช่นคำศัพท์อาจจะไม่รู้โครงสร้างอาจจะไม่รู้แต่ทำไมครับก็คุยได้คุยไปได้เรื่อยๆสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็แล้วแต่นะครับนี่คือ communicative competence แล้วเดี๋ยวนะปี65เราจะใช้ competency based curriculum หลักสูตรฐานสมรรถนะอาจารย์ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรแล้วยังอันนี้ได้พูดไปแล้วได้เลคเชอร์ไปแล้วด้วยในการบรรยายที่มูลนิธินี่แหละครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของ competency based curriculum อีกนะครับเอาล่ะ achieve fluency as well as accuracy ถ้าความสามารถทางด้านการสื่อสารก็ต้องได้ทั้ง fluency ได้ทั้งความถูกต้องด้วยเพราะถ้าไม่ถูกต้องบางทีมันก็สื่อสารไม่รู้เรื่องครับโอเค fluency and accuracy ก็จะมีกิจกรรมทั้งหลายแหละอันนี้ถ้าเป็น fluency นะครับจะมีลักษณะอย่างไรบ้างก็จะ list มาให้ท่านอาจารย์ได้เห็นเลยและถ้าเป็น accuracy จะมีกิจกรรมอะไรได้บ้างโอเคดังนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ how to teach functional language ภาษาเนี่ยมันมีหน้าที่การใช้งานหลายครั้งที่รู้ว่าจะฟอร์มประโยคยังไงมีคำศัพท์ที่เอามาใช้ยังไงแต่ไม่รู้ว่าจะใช้กับใครในโอกาสไหนให้มันเหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะนักเรียนจะพูดกับครูบอกว่าอาจารย์บอกคะแนน midterm หน่อยแล้วใช้คำว่า tell me the midterm score แล้วไม่มีคำว่า please อันนี้ก็ไม่สุภาพเห็นไหมครับเราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่มันเป็น polite request please tell me the midterm scores teacher ชื่ออะไรก็ว่าไปหรือ tell me the midterm score please when can I know the midterm scores please เด็กเขาก็จะต้องรู้ว่าภาษาเนี่ยมันมีฟังก์ชันดังนั้น what causes communicative breakdown ครูยุคก่อนเน้นเรื่องของ grammar ต้องเอา grammar ให้มันถูกต้องเป๊ะแล้วก็เพิกเฉยเรื่องของหน้าที่ทางภาษาที่เราเรียกว่า functional language นะครับ The heart of functional language is understanding the implied social meaning of certain expression มันจะมีภาษาเช่นการขอร้องนี่ไงขอร้อง offer help การที่เรายื่นความช่วยเหลือจะให้ผมช่วยนู่นนี่นั่นไหมครับแล้วก็การให้คำแนะนำการขอโทษอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะเรียกว่าfunctional exponents มีการใช้ภาษาเพื่ออธิบายในสถานการณ์ต่างๆเมื่อไหร่เราจะต้อง make request เมื่อไหร่เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นเมื่อไหร่เราจะให้คำแนะนำเมื่อไหร่เราจะขอโทษและขอโทษอย่างไรมี expressions มีวลีอะไรมีข้อความแบบไหนแม่สุดคูณแม่ functional language ซึ่งอันนี้หลายคนก็ทราบหลายคนก็ไม่ทราบนะครับสักแต่ว่าเอาคำมาต่อกันแล้วก็รู้เรื่องละพอละจบละ ways of presenting a language function there are two ways inductive way ก็คือสอนแบบทางอ้อม
นะครับอย่างเช่นมีคนพูดบอกว่า any chance of a coffee what is the speaker's intention here what language or expressions did he use to express his intention เห็นไหมครับ Give the learners different examples of the function ask students to identify it any chance of a coffee มีโอกาสของกาแฟสักแก้วหนึ่งไหมแล้วถ้าเราฟังแล้วเราตอบว่า yes แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยไม่พูดอะไรต่อเลยจบนี่แปลว่าการสื่อสารตกลงเจตนารมณ์ของผู้พูดเนี่ยเขาต้องการอะไรครับเขาอยากจะดื่มกาแฟสัก1 แก้วแทนที่เขาจะถามเราตรงๆเขาก็พูดข้อความแบบนี้ครับนี่แหละครับคือ language function หรือ functional English หรือ functional language เราสอนได้โดยการทำไมครับ inductive way ทางอ้อมกับอีกอย่างหนึ่งคือ deductive way สอนทางตรงเลยครับ present a situation in which the function is needed and ask students to respond to it for example you dropped the vase and it broke down what would you say เวลาทำเจกันตกมันก็แตกใช่ไหมครับแล้วเราจะพูดยังไงครับเราจะพูดยังไงครับเราจะบอกว่าเจกันฉันแตกแล้วเหรอเราควรจะพูดอะไรครับเอาเจกันนั้นเป็นของใครเรารู้ไหมหรือถ้าของเราเองแล้วพอทำมันตกก็ไม่เป็นไรก็ของฉันเองก็ไม่ต้องพูดอะไรอย่างนั้นหรือเราก็ต้องเสียงมันอาจจะดังรบกวนใช่ไหมครับต่อให้ที่บ้านก็เถอะเราก็ต้องมีมารยาทไม่ใช่อยู่ๆทำจานตกก็ตกไปทำแก้วตกก็ตกไปเสียงดังสมมติมีคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ที่นั่นหรือมีแขกมาเยี่ยมหรือใครอยู่ตรงแถวนั้นด้วยแล้วเราก็ไม่พูดว่าโอ๊ย sorry นะทำเสียงดังเพราะว่าแก้วตกแตกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่เห็นไหมครับเราก็ต้องรู้ว่า language function เนี่ยมันมีหน้าที่ของภาษาเราจะต้องใช้ยังไงบ้าง use dialogue to teach functional language อันนี้สำคัญมากเด็กก็ถึงตอบไม่ได้ไงครับว่าเอาแล้วเวลาเจอกับคุณครูจะยังไงทักทายยังไงไปห้องสมุดจะต้องคุยจะต้องสนทนาอย่างไรกับบรรณารักษ์บ้าง The best way to teach language functions is in context อันนี้สำคัญมากนะครับในบริบทครับอาจารย์when focusing on dialogues that contain functional language there are 3 things should be clear for students to help them think about and analyze the target language เวลาพูดถึงเรื่องของการใช้ dialogue ในการสอน functional language 1คือ the place where that is taken place ไปหาหมอนี่ก็คือสถานการณ์หนึ่งแล้วบทสนทนาที่จะเกิดขึ้นระหว่างเราซึ่งเป็นคนไข้กับคุณหมอไปห้องสมุดการสนทนาระหว่างบรรณารักษ์ librarian กับตัวเราที่เป็น borrower เป็นผู้ยืมหรือเป็น customer เป็นลูกค้าเห็นไหมครับเราจะขึ้นรถบัสรถประจำทางเราจะต้องพูดคุยกับบัสคอนดักเตอร์กระเป๋ารถประจำทางไปกระเป๋ารถเมล์อย่างไรเราอาจจะถามทางเขาว่ารถเมล์สายนี้ไปผ่านที่นั่นที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวบัสคอนดักเตอร์เขาจะแนะนำเองว่าคุณลงที่ป้ายนี้แล้วเดินไปอีกสัก3 นาทีอะไรเนี้ยเขาก็อาจจะบอกทางเราได้นั่นคือสถานที่ที่ dialogue นี้มันเกิดขึ้น The second factor is that the relationship between the 2 speakers ความสัมพันธ์ระหว่างผู้พูดทั้ง2 คนพูดคุยระหว่างเพื่อนกับเพื่อนภาษาก็เป็นทางการหน่อยแต่ถ้าพูดคุยกับผู้ใหญ่ก็ต้องสุภาพภาษาที่เป็นทางการอะไรพวกนี้นั้นความสัมพันธ์ระหว่างผู้พูด2 คนจะมีส่วน The last one what the speaker A B wants to do or say
ผู้พูด A ต้องการทำอะไรหรือพูดอะไรผู้พูด B ต้องการทำอะไรเวลาเราสนทนากันเราต้องรู้ให้ได้นะครับต้องรู้ให้ได้อย่างเมื่อกี้เนี่ย any chance of a coffee กาแฟเนี่ยปกติเป็นนามนับไม่ได้แต่พอใส่คำว่า a coffee เข้าไปมันก็เหมือนกับว่าอ๋อขอกาแฟสักหนึ่งที่ผมจะมีโอกาสได้ดื่มกาแฟสักที่หนึ่งไหมครับแล้วถ้าคนฟังตอบว่า yes ได้ครับแล้วไม่พูดอะไรต่อเลยนี่แปลว่าอะไรครับการสื่อสารมันยังไม่บรรลุนะอยู่ตอบว่า yes นะแปลว่าอยู่ไม่เข้าใจว่าไอ้ที่เขาพูดเกริ่นเมื่อสักครู่นี้เขาอยากจะดื่มกาแฟหรือจะหาได้ที่ไหนจะซื้อได้ที่ไหนหรือที่นี่มีบริการหรือเปล่ายูก็ต้องบอกเข้าไปโอเค 10 steps to teaching language function in a dialogue อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปที่บอกไว้อาจารย์ก็ไปสร้างขึ้นมาเองนะครับไปดูตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างของlanguage function ให้อาจารย์นี่10 ขั้นตอนไปดูเองได้ list of common language functions ก็จะมีสองส่วนให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นlanguage function แล้วก็จะมีข้อความที่เราจะพูดmaking suggestion ให้ข้อเสนอแนะก็จะมี A B C D อันนี้เฉลยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วข้อ D doc ก็คือwe could order in a pizza มันเยอะกว่า suggestion making suggestion เสนอแนะน่าจะเยอะขนาดนี้พิซซ่ามากินไหม we could order we could order in a pizza 200,000 กว่าเป็นไปไม่ได้เห็นตัวเลขแล้วก็เป็นไปไม่ได้ number two inviting เชิญชวนเป็นข้อ H อาจารย์ดูนะครับ why don't you come over tonight ทำไมคืนนี้ไม่แวะมาล่ะเห็นไหมครับเชิญชวนเราก็ต้องรู้ว่าข้อความเนี้ยเป็นการเชิญชวน giving advice การให้คำแนะนำข้อ E I would pay to talk to the boss it would pay to talk to the boss ก็ไปคุยกับบอสสิไปคุยกับบอสสิ requesting number 4 เท่ากับข้อ I ครับ any chance of a coffee เห็นไหม requesting เขาอยากดื่มกาแฟ making apologies ทำการขอโทษข้อ G ครับ I'm really sorry about the vase ขอโทษที่ทำใจกันแตกขอโทษทีสำหรับเรื่องของเจกันเห็นไหมครับที่ทำเจกันตกเมื่อสักครู่เนี่ยที่ยกตัวอย่างไป refusing การปฏิเสธข้อ A ครับ I can't make it tonight sorry คืนนี้ฉันไม่สามารถจะมาร่วมรับประทานอาหารค่ำได้ขอโทษด้วยเนี่ยก็เป็นการขอโทษagreeing เห็นด้วยเห็นพ้องต้องกัน I would go along with that I would go along with that ไม่ใช่ฉันจะไปตามสิ่งนั้นก็แปลว่าฉันเห็นด้วย regretting แสดงความเสียใจข้อ 4 ครับ I should have left earlier ฉันควรจะจากไปเร็วกว่านี้ควรจะออกไปเร็วกว่านี้ก็เลยพลาดรถไฟหรืออะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วแต่สถานการณ์เราก็ควรจะทราบว่าประโยคแบบนี้เนี่ย should have บวก verb ช่อง3ควรจะเกิดขึ้นในอดีตแต่ไม่ได้เกิดทำนองนั้นต่อมา offering การเสนอการยื่นข้อเสนอ J I will pay เดี๋ยวผมจ่ายเองเห็นไหมครับก็จะเป็นคนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงใครก็ไม่รู้แล้วแต่ complaining ก็คือการบ่นครับบ่น I'm afraid I was disappointed by the service ผมเกรงว่าผมรู้สึกผิดหวังกับการให้บริการที่นี่คือเราไม่ได้บอกเขาโดยตรงว่าyour service is very bad I don't like it แต่เราพูดว่าI'm afraid I was disappointed by the service
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็น language function อาจารย์ควรจะสอนเพราะว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันก็เป็นอะไรครับเพื่อการสื่อสารลูกศิษย์ของเราจะรู้ว่าจะทำการขออนุญาตจะต้องใช้ภาษาประมาณไหนแล้วอย่าลืมนะองค์ประกอบ3อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราจะต้องทำไมครับรู้ว่า dialogue นั้นเกิดขึ้นที่ไหนความสัมพันธ์ระหว่างผู้พูดทั้งสองคนแล้วก็ข้อที่3ก็คืออะไรครับเราจะต้องรู้ว่า A ต้องการจะพูดอะไรหรือทำอะไรในทำนองเดียวกัน B ต้องการจะพูดหรือทำอะไรเราต้องเข้าใจด้วยคราวนี้ principle ที่เกี่ยวข้องกับ language functional language อันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ค่อยไปดูเองนะครับเพราะว่ามันมีความซับซ้อน1ประโยคอาจจะไปใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์และมีความแตกต่างกันด้วยก็สไลด์จะหมดลงเพียงแค่นี้นะครับเวลาจะเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะต้องทำ pre-test อีกสัก15 นาที so I will open floor for you to ask me and how can you create virtual classroom particularly in English classroom so do you have any question to ask okay now we have 6 participants อาจารย์อยากจะถามอะไรไหมครับตอนนี้เนี่ยเราก็สอนแบบ virtual classroom ของอาจารย์บางท่านเราสามารถ interact กับลูกศิษย์ของเราได้ฉับพลันทันใดเลยมีข้อความอยู่ตรงนี้ถามว่าโอเค I can see the lecture slides ค่ะ Would you mind sharing the screen เอานี้ผมก็แชร์สกรีนอยู่แล้วไม่ใช่เหรออาจารย์เห็นหน้าจออยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์เห็นหน้าจออยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อเขาไม่อนุญาตเขามิวฮัลโหลท่านอาจารย์เรวดีพูดใหม่ได้ไหมครับโอเคค่ะอาจารย์ตอนนี้เพิ่งเห็นค่ะอาจารย์พอดีเมื่อกี้สักครู่หนึ่งตรงเลคเชอร์ไม่เห็นนะคะอ๋อเหรอครับตายแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ะไม่เป็นไรค่ะฟังทันอยู่ค่ะอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ค่อยโพสได้ขอบคุณค่ะอาจารย์มีข้อสงสัยอะไรไหมครับเกี่ยวกับ virtual classroom แล้วก็การจัดกิจกรรมที่เป็น communicative language teaching คิดว่าบางท่านอาจารย์พูดคือน่าจะมีปัญหาเดียวกันก็คือในเรื่องของเครื่องมือนะคะในเรื่องของการเปิดกล้องการเปิดไมโครโฟนซึ่งนักเรียนหลายคนเวลาที่สอนเนี่ยเขาก็จะแจ้งบ่อยๆว่าเขาเปิดกล้องไม่ได้กล้องเขาเสียหรือว่าไมโครโฟนมีปัญหาประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของข้อจำกัดของพฤติกรรมนักเรียนที่เขาค่อนข้างที่จะอายที่จะพูดถ้าเกิดว่าเปิดไมค์หรืออย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการให้ส่งข้อความอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าใช้ในบริบทแบบนี้ได้หรือเปล่าคะอาจารย์ได้ครับแต่พอส่งข้อความเนี่ยมันก็เหมือนกับ immediate interaction แต่เราก็จะไม่ได้เห็นว่าเขาเข้าใจหรือไม่เข้าใจใช่ไหมสีหน้าเราจะไม่เห็นแต่อย่างน้อยก็ได้คุยกันรู้เรื่องละก็แปลว่าการที่เขา response เราเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจอยู่เขาถึงได้พูดคุยกับเราโดยผ่านแชท
โดยผ่านทางคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าการที่มันก็เลยต้องมีกฎกติกาว่าในการเรียน virtual classroom การเรียนออนไลน์จะผ่าน Google Meet หรือจะผ่าน Zoom หรือจะผ่านอะไรก็ตามที่มันเป็นวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยมันต้องมีกติการ่วมสมมุติในห้องมี30 คนถ้ามีปัญหาในเรื่องกล้องโอเคเราก็เข้าใจแหละครับเราก็เข้าใจสมมุติว่าทุกคนไม่ได้มีปัญหาเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนอุปกรณ์หมดเลยแต่ไม่ทำตามกฎกติกาอันนี้ก็ไม่ได้ผมมีหลานอยู่เนี่ยเรียนชั้นม.2 ม.2 ม.3 เนี่ยถามว่าเอาแล้วคุณครูให้เปิดกล้องไหมอาจารย์เขาไม่เห็นว่าอะไรเลยเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แล้วเราก็เลยถามว่าเอาแล้วคุณครูเขาจะรู้ได้ไงว่าหนูเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เขาก็ไม่เห็นถามอะไรเลยเขาก็พูดเฉยๆใช้แค่การพูดเท่านั้นเนี่ยครับเราก็เลยบอกว่ามันก็ไม่ได้เนาะถ้าเป็น virtual classroom มันเสมือนจริงแปลว่าเราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมสังเกตแน่นอนเราก็ดูจากสีหน้าดูจากท่าทางเด็กเขาง่วงนอนเขาฟุบลงหรือเปล่าอะไรอย่างทำนองเนี่ยครับแล้วพอกติกาไม่ได้ใช้ apply to all ไม่ได้เป็นมาตรฐานมันก็เลยทำให้การเรียนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนี่ถ้าว่ากันแล้วถ้าทำการประเมินจริงๆจากการเรียนผ่านเนี่ยจะเป็น blended learning หรือเป็น virtual classroom หรือจะเป็น interactive เป็น e-learning อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนนอกเหนือจากคำตอบที่เขาตอบมาถ้าเขาตอบถูกก็อาจจะแปลว่าเขาตั้งใจเรียนเขาฟังหรือเขาอาจจะเก่งหรือขยันแต่สำหรับเด็กคนอื่นที่ไม่มีช่องทางหรือไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วพฤติกรรมผู้เรียนของเด็กไทยผู้เรียนของเด็กไทยไม่ชอบแสดงออกซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ virtual classroom เนี่ยมีปัญหาเพราะเขาต้องเน้นเรื่องของอะไรครับอย่างเช่น2ประเภทเมื่อสักครู่นี้asynchronous ไม่เป็นไรเอาบทเรียนเอา material เอาสื่ออะไรไปแปะไว้แล้วเดี๋ยวยูมีเวลายูก็ค่อยมาเรียนไม่ต้องตอบฉับพลันอันนั้นก็จะเป็น definition หนึ่งของ virtual classroom แต่ที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับที่เราคุยกันเนี่ยแต่เผอิญตัวเราเนาะอาจารย์เราเป็นผู้เรียนที่โตแล้วเราก็โต้ตอบทำนองนี้เราซักถามอะไรได้แต่ลูกศิษย์คุณครูคนหนึ่งอาจารย์เดวดีได้ดูคลิปไหมเอ่ยที่สอนเด็กประถมคุณครูผู้หญิงผมสั้นๆและเพิ่งรับรางวัลของที่ทำเนียบรัฐบาลไปเก่งมากเลยครับโอ้โหคุณครูให้ท่าทางสอนเก่งแต่คงสอนหลายวิชาคราวนี้นอกเหนือจากปัญหาที่โอเคเด็กไม่เปิดกล้องอันนี้ก็ต้องอาจารย์คิดว่าจะแก้ไขยังไง ปกติตั้งแต่ต้นคาบก็พยายามให้เด็กเปิดกล้องทุกคนเพื่อที่จะให้เขาโฟกัสกับเราก่อนนะคะก็เป็นกติกาว่าตอนต้นคาบเราจะมีเปิดกล้องก็เหมือนอาจารย์แนะนำว่าบางทีมันมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการเสริมแรงด้วยการให้คะแนนหรือว่าให้เป็นโบนัสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะให้เขาเปิดกล้องให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลานะช่วงต้นเพื่อให้เขาโฟกัสกับเราแต่หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นเครื่องเขามีพักหน้ากล้องบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็อาจจะมีช่วงเบรกช่วงเบรกก็ปิดกล้องได้เดี๋ยวดูก็จะไปเดินลุกขึ้นทำอะไรก็ได้ซึ่งถ้าเด็กโตเด็กก็โอเคแล้วข้างหลังเนี่ยแบ็กกราวด์เราสามารถ choose virtual background ได้บางคนก็อาจจะบอกว่าบ้านหนูไม่สวยบ้านผมไม่ค่อยเรียบร้อยครับห้องเรียนห้องก็จำกัดมันดูนั่นคืออันนั้นเราก็เข้าใจแต่ว่าการที่เปิดกล้องเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาก็อาจจะอายเพื่อนคนอื่นเนาะเนี่ยเราถึงบอกว่าโอ้โหมันคอนโทรลยาก
แล้วบางคนก็ไม่เข้าเรียนเพราะเนื่องจากโทรศัพท์มีคือไอ้ปัญหาพวกเนี้ยคือมันก็เป็นปัญหาซึ่งมันนอกเหนือคอนโทรลของเราแต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนมีความพร้อมหมดเราก็ต้องทำตามกติกาอย่างที่ได้โชว์สไลด์ให้ดูว่าvirtual class rules ต้องทำอะไรบ้างและถ้าเด็กไม่ตอบก็คือเด็กไทยก็นิสัยไม่ค่อยชอบตอบมันอาจจะไม่ใช่นิสัยเขาเพียงแต่ว่าคุณครูเนี่ยไม่ค่อยมีกิจกรรมให้เขาได้ตอบได้มีส่วนร่วมแล้วพอยิ่งเป็นภาษาอังกฤษยิ่งทำไมครับ Oh it's very difficult because I don't know you have to accept the truth that you can communicate in English or not. Can you use the English classroom to your students? Or to make it easier, you use Thai and you just repeat the phrase or the sentence in English. But that's not communication. That's not for communication. นั้นถ้าเพื่อการสื่อสารเนี่ยก็เพื่อความเข้าใจเขาฟังเรารู้เรื่องและทำไมครับอย่างเช่นถ้าบอกว่าโอเค be quiet please เด็กก็มองหน้าแล้วเงียบอยู่นิดแป๊บหนึ่งแล้วก็คุยต่อก็แปลว่าเขาไม่เข้าใจหรือเขาเข้าใจแต่เขาเฮ้ยความเข้าใจของยูแปลกๆเลยนะshow me raise your hand if you don't understand แล้วเด็กเขาก็ไม่เห็นทำอะไรเลยไม่รู้ว่าshow me if you don't understand เขาเข้าใจว่ายังไงโชว์อะไรเหรอ show me การที่โชว์ให้คุณครูเห็นว่าคุณไม่เข้าใจคุณทำได้อย่างไรบ้างอาจจะทำใช้ hand signal เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปหรือจะทำไมครับยกมือจะมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้แต่ไม่ใช่สองมือเนี่ยสิ่งพวกนี้คุณครูต้องพยายามใส่เข้าไปให้มันเกิดเป็น input คุณครูก็ต้องหาวิธีการว่าถ้าเด็กไม่เข้าใจยูจะทำยังไงให้เขาเข้าใจแสดงท่าทางก็ได้คือปัญหาเนี่ยการสื่อสารในห้องเรียนมันไม่เกิดขึ้นเพราะเวลาเราสอนเนี่ยเราจะสอนคอนเทนต์สอนเรื่องของตัวคำศัพท์เสียงโครงสร้างแต่ไม่ได้สอนเพื่อการสื่อสารจบการสื่อสารไม่เคยเกิดขึ้นในห้องเรียนเลย You are teaching English for testing เราสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสอบมันก็เลยผู้เรียนก็เลยใช้ไม่ได้ตัวผมเองเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาแบบไม่ได้เพื่อการสื่อสารครับเพื่อการสอบจริงๆเข้าเรียนปริญญาอยู่ม.ปลายเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยฟังพอรู้เรื่องฟังเพลงชอบฟังเพลงประโยครู้ tense เป็นอะไรคำศัพท์บางทีก็รู้บางทีก็ไม่รู้แต่ให้ไปเจอชาวต่างชาติหรือเจอฝรั่งพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แค่เห็นก็จะตกใจแล้วพอเขามาพูดกับเราgood afternoon where can I get to the National Museum เคยเจอชาวต่างชาติรู้สึกน่าจะเป็นก็คนเอเชียนะครับ2คนสามีภรรยาแล้วมาถามทางว่าไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติตอนนั้นผมเดินอยู่หน้ากองสลากถนนราชดำเนินเขาก็ถือแผนที่บางมุมบางงาหลาแล้วก็มาถามเราโอ้โหตกใจแล้วถ้าคุณครูไม่สร้าง simulation สถานการณ์จำลองเพื่อใช้ภาษาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารแล้วจำนวนชั่วโมงที่เรียนภาษาอังกฤษเขาก็ต้องไปฝึกนอกห้องด้วยจะมาคาดหวังว่า3 คาบหรือ5 คาบต่อสัปดาห์และเด็กจะพูดภาษาอังกฤษได้ฟังอ่านรู้เรื่อง no way แล้วยิ่งเด็กเล็กๆเนาะทำให้เขาชอบภาษาอังกฤษก่อนอาจารย์เดวดีสอนชั้นมัธยมใช่ไหมครับใช่ค่ะม.2 กับม.4 จะถามอาจารย์นิดนึงว่า
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น virtual classroom แบบนี้แล้วเราเหมือนกับว่ามีกติกาใช่ไหมคะแต่ว่าความพร้อมเขาไม่มากมันจะเหมือนทำให้เขารู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะกดดัน ด้อย ด้อย ใช่ไหม อะไรอย่าง เอ นี้ อ ค่ะมันจะหาวิธีเขาเรียกว่า compromise ยังไงดี เออเนาะมันก็ยากนะเพราะว่าถ้าเราจะ ignore ปัญหานี้เลยมันก็ไม่น่าจะเป็นผลดีแต่ในขณะเดียวกันตอบยากเป็นปัญหาโลกแตกเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆคือคนที่พร้อมก็เหมือนกับพร้อมไปแต่พอคนที่ไม่พร้อมเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าสมมุติว่าเขาไม่เปิดกล้องแต่อย่างน้อยต้องมีไมโครโฟนใช่ไหมครับเราก็อาจจะแก้ไขปัญหาของการไม่เห็นหน้าเขาได้แต่เขาต้องมีส่วนร่วมดังนั้นอาจารย์ก็ต้องจี้ถามครับจี้ถามเพราะคนที่เปิดกล้องเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วเพราะว่าพอไม่เปิดกล้องปุ๊บเฮ้ยณตอนนั้นเนี่ยนักเรียนอยู่หน้ากล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องจี้ถามดังนั้นก็ต้องบอกว่าเอานะครูก็ยอมรับว่าถ้าไม่เปิดกล้องนักเรียนต้องอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่าต้องเปิดไมโครโฟนแล้วถ้าครูเรียก3 ชื่อ 3 ครั้งไม่มาไม่ตอบเงียบโดนหักคะแนน ยูจะต้องโดนเข้มงวดมากกว่าคนที่เปิดกล้องเพราะเปิดกล้องอย่างน้อยเราเห็นตัวเป็นเขาอาจจะสับประงกหลับอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยกระเตื้องเอานะฮะก็คิดว่าตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้แต่ถ้าเสียทั้ง2 อันเลยมีไหมฮะมีทั้งไมโครโฟนก็เสียกล้องก็เสียใช่ค่ะก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็วิธีการที่อาจารย์แนะนำก็ใช้2 แบบเลยไม่เปิดกล้องก็ให้ตอบไมค์เปิดหรือถ้าตอบไมค์ไม่ได้เลยไม่เปิดกล้องก็คือตอบแชทหรือไม่ก็ต้องให้กดปุ่มยกมืออะไรประมาณนี้แก้ปัญหาไปเฉพาะหน้าไปในช่วงซึ่งปัญหาบางปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างจะถาวรเพราะว่าเนี่ยเครื่องมืออุปกรณ์เขามีศักยภาพแค่นี้มันก็จะเป็นข้อจำกัดน่าเห็นใจนักเรียนบางคนก็อยากเรียนนะแต่ว่ามือถือก็เล็กมากเลยแล้วเดี๋ยวบางทีได้ยินเสียงคุณแม่บอกว่าเอาโทรศัพท์มาก่อนเดี๋ยวจะใช้โทรเราบอกโอ้ตายคือน่าเห็นใจเผอิญประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีความพร้อมในกลุ่มหนึ่งในระดับหนึ่งแต่ถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะพร้อมไหมผมก็ไม่รู้สปท.หรือหน่วยไหนก็ต้องทำงานวิจัยออกมาแล้วจะช่วยเขาได้ยังไงนี่ปีที่2แล้วนะปีที่2แล้วโควิดเนี่ยมันก็น่าจะยังอยู่กับเราเนาะอาจารย์มันน่าจะยังอยู่กับเราอีกสักระยะหนึ่งมันก็น่ากลัวจริงๆน่ากลัวคราวนี้ที่อาจารย์เดวดีสอนม.2 กับม.4ส่วนใหญ่ใช้ภาษาอังกฤษด้วยไหมครับค่ะจะในช่วงที่เป็นคำสั่งง่ายๆในคลาสรูมค่ะจะใช้ภาษาอังกฤษให้เขาชินเปิดกล้องปิดไมค์พิมพ์แชทหรือว่าถ้าใครเข้าใจอะไรไงใช้คำถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตอบแชทกด1กด2อะไรเงี้ยค่ะเช็คเป็นระยะแต่ว่าตอนอธิบายเนื้อหาไวยากรณ์หรือคำสั่งบางอย่างก็จะใช้ภาษาไทยเพราะว่ากลัวว่ามันซับซ้อนเนื่องจากมันสอนออนไลน์ค่ะใช่คืออันนี้ก็อนุโลมให้เนาะแต่ถ้าเป็นเด็กโตๆเนี่ยพยายามใช้ภาษาอังกฤษสัก 75% แล้วก็ไทยสัก 25%เพราะเขาจะต้องคุ้นเคยทำความคุ้นเคยแล้วจริงๆพอสอนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กเขาก็ pay attention ไม่งั้นเขาจะไม่ get แล้วในการเรียน virtual classroom เนี่ยครับ virtual learning เนี่ยทักษะที่ผู้เรียนจะต้องมีก็คือทักษะการฟังกับเขียนครับเขียนในที่นี้ก็คือการแชทการไทป์เนี่ยเพ
ราะเขาจะต้องใช้ติดต่อสื่อสารกับเรา ถ้าเขาไม่ถนัดพูดหรือมีข้อจำกัดไมโครโฟนเสียหรือนู่นนี่นั่นเสียเขาก็ต้องแชทแล้วเวลาเราให้เขาอ่านข้อมูลก็ทำไมครับเขาก็ต้องทำไมครับแชทตอบเรามาถ้าเขาไม่พูดอันนี้มันก็ learning style ของผู้เรียนแต่เผอิญถ้าเป็น immediate มันเป็น conversation อย่างเงี้ยอยู่จะมาเขียน conversation ตอบมันก็ไม่เวิร์กเพราะในชีวิตจริงไม่ใช่ถามว่าโอเค how are you today โอเค wait แล้วเราก็พิมพ์ตอบมันก็ไม่ใช่ดังนั้นมันก็จะมี activity ที่ฟังแล้วก็พูดตอบฟังแล้วก็เขียนตอบอ่านพูดตอบอ่านเขียนตอบเพราะฉะนั้น integrated ทักษะทั้งหมดมาด้วยกันขึ้นอยู่กับการออกแบบดังนั้นโอ้ยทำยังไงขั้นแรกให้ผู้เรียน interact กับเราก่อนไม่นิ่งไม่เงียบลูกศิษย์อาจารย์เรวดีชอบที่จะถามไหมครับอย่างเช่นเราก็สอนอยู่แล้วก็ยกมือหรือนู่นนี่นั่นน้อยมากเลยค่ะอาจารย์เป็นเด็กตั้งใจนั่งฟัง เราต้องจี้ถามเขาจะทำตามทุกอย่างแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะต้องเป็นคนป้อนคำถามแล้วเขาถึงจะกล้าพูดนะคะซึ่งเราก็อยากจะเปลี่ยนเนาะเผอิญอาจารย์ราเชนเนี่ยสอนเด็กโตไงสอนนิสิตแล้วนิสิตพวกนี้เอกภาษาอังกฤษก็จะมีสอนที่ไม่เอกภาษาอังกฤษอยู่2กลุ่มคือนิสิตเอกพละศึกษาปี3กับเอกดนตรีปี3ซึ่งเขาไม่ได้เอกอันนี้มันชื่อวิชาว่า English for Teachers เราเปิดวิชานี้มาเพื่อให้นิสิตที่เอกทั้ง9กลุ่มสาระการเรียนรู้ครับได้คุ้นเคยกับทักษะภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนทักษะทุกอย่างฟังพูดอ่านเขียนผมก็ใช้ภาษาอังกฤษตลอดเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจยูก็ต้องพยายามอาจจะมีแปลบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่พอเขาไม่เข้าใจเขามีเพื่อนอยู่เขาก็ถามอันนี้ในกรณีที่เป็นคลาสรูมจริงๆก่อนนะครับก่อนที่จะเกิดโควิดพอโควิดปุ๊บก็ใช้ Facebook จะมีเริ่มต้นพอเขาเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องเจอเราทักทายHello good morning how are you today อะไรก็ว่าไปแล้วเราบอกว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างในคลาสแล้วก็อีกแชทหนึ่งก็จะเป็นบอกว่า class attendance แล้วก็ลงวันที่แล้วก็จะเปิดพอเขาเห็นเราโพสต์เนี่ยบางคนเขาก็มารอจออยู่แล้วครับอันนี้ในกรณี Facebook นะครับก่อนที่จะใช้ Zoom ตอนนั้นยังใช้ Zoom ไม่เป็นพอเขาเห็น class attendance เขาก็มาลงชื่อเลยครับหลายคนเนี่ยจะแย่งกันมาเป็นที่1ครับที่1เนี่ยก็จะมีความซ้ำๆกันเวลาสอนหลายๆสัปดาห์เราจะเห็นเลยว่าพวกที่รออยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นว่าเขาได้มาคนแรกคนที่2คนที่3แล้วเราก็เช็คเวลาที่เขามาเรียนได้ใครที่สายเราก็บอกกติกาไว้แล้วว่าสมมุติเรียนบ่าย3 โมงเลิก6 โมงเย็นยูจะต้องเข้ามาก่อนเวลาตามที่ครูโพสต์ไปได้เพราะฉะนั้นยูก็ต้องอยู่ตรงหน้าจอ Facebook แล้วก็ลงชื่อมาเราก็บอกกติกาเขาและเสร็จพอเริ่มเวลา3 โมงปุ๊บเราก็เริ่มปล่อย activity ที่1ต้องทำอย่างไรอาจจะมีตัวอย่างให้เขามีดูในไฟล์เป็น PDF ไฟล์หรือใน PowerPoint ให้ไปดูแล้วก็ทำกิจกรรมมันเลยไม่ได้มี interact ที่แบบพูดแล้วเขาฟังนะครับพอตอนหลังมี Zoom มาปุ๊บเนี่ยก็ดีหน่อยเพราะว่าสามารถพูดคุยแล้วก็เห็นหน้าเขาได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือน virtual classroom จริงๆมี interact จริงๆแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มทั้ง Facebook เพื่อที่เราจะมีอะไรก็ไปแปะปะโปะตรง Facebook ได้กิจกรรมที่ต่อเนื่องการเช็คอะไรได้ส่วน
Zoom เนี่ยก็จะใช้สอนแบบจริงๆหรือถ้ามีปัญหาแล้วก็มาคุยในช่องแชทถามได้อะไรได้นะฮะดังนั้นเลยอยากบอกว่าเราต้องกระตุ้นถามและบางทีนะถามไปแล้วเรียกชื่อแล้วก็ไม่ตอบซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้อยู่ก็โดนหักคะแนนไปไม่อยากเอาคะแนนมาขู่เลยแต่พอไม่ขู่ด้วยคะแนนเนี่ยนะเด็กก็จะไม่มีส่วนร่วมซึ่งต้องบอกว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยภาษามันต้อง interact นะไม่ใช่มาฟังอย่างเดียวนี่ไม่ใช่ฟัง listening comprehension นะเนี่ยบางทีก็ต้องพูดแบบแรงๆนะครับพูดแบบแรงๆแต่ถ้าเด็กเอกภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยนั่นเด็กพละเนี่ยชอบโต้ตอบชอบมีส่วนร่วมภาษาอังกฤษก็จะ broken อะไรบ้างก็ช่างกันเถอะสนุกสอนพวก PE เนี่ยสนุกทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยสอนครุดนตรีปี3ก็จะมีดนตรีไทยที่ภาษาอาจจะอ่อนแอหน่อยแต่ถ้าเป็นดนตรีสากลภาษาก็จะแข็งแรงหน่อยแต่ทั้งคู่เนี่ยคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดนตรีผมก็จะมีความรู้ด้านดนตรีอยู่ในระดับหนึ่งเราก็พูดคุยภาษาเดียวกับเขาเราชอบดนตรีชอบร้องรำทำเพลงชอบแต่งเพลงนู่นนี่นั่นส่วนพละผมก็เป็นนักกีฬาเราก็จะคุยกับเขาได้ในเรื่องของพละนั้นก็เลยโดนแอสไซน์สอน2กลุ่มเทอมแรกสอนพละเทอมที่2สอนเอกดนตรีก็มันก็เวิร์กนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ห้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยเขาก็ต้องพยายามเข้าใจแต่เผอิญพอเป็นเด็กเล็กเนี่ยมันต้องใช้มากกว่านั้นขนาดห้องเรียนจริงๆแล้วเราใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเด็กเขาอาจจะยังไม่ค่อยสนใจแล้วยิ่งพอเป็น virtual นะ forget it ก็เข้าใจท่านอาจารย์แต่ถ้าเด็กโตแล้วเนี่ยเขามีแรงจูงใจอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องพยายามเยอะแต่ก็ต้องเห็นใจนะเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเขาฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดเราก็บอกว่านี่มันคือชีวิตจริงๆการสื่อสารที่จะต้องไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษและถ้าอยู่ไม่ฟังไม่พูดไม่อ่านไม่เขียนเป็นภาษาอังกฤษจะมาเรียนภาษาอังกฤษทำไมภาษาอังกฤษคงไม่ใช่เป็นวิชาที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรไม่เคยหลุดไปจากหลักสูตรเลยหรือในอนาคตไม่ต้องมีวิชาภาษาอังกฤษดีไหมตายเลยคราวนี้และบอกเลยว่าไม่เก่งอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรเนาะในความคิดเห็นของผมแต่ถ้าเก่งภาษาอังกฤษนะยูจะไม่ตกงานแน่นอนอาจารย์ก็ต้องสร้างแรงจูงใจเขาเยอะๆผมว่าแต่สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งทำให้ภาษาอังกฤษมันสนุกทำให้ภาษาอังกฤษสนุกอาจารย์ได้ใช้แอปพลิเคชัน Word Wall บ้างหรือยังครับ Word Wall มีไปทดลองใช้นิดหน่อยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกแบบอาจารย์แชร์ก็ได้กับเพื่อนเดือนละ180เนี่ยและใช้ได้ตั้ง25รูปแบบสนุกดีครับสนุกดีผมว่าแล้วพอเอาไปใช้เนี่ยเคยเอามาใช้กับคลาสสอนเด็กๆเนี่ยฮะเขาตื่นเต้นดีมีส่วนร่วมและเราก็ปึ้งมันก็ interaction ด้วยแต่ว่าใช้เนี่ย gamification นะครับ gamification ทำให้ห้องเรียน virtual classroom สนุกและเด็กเขาจะเรียกร้องเลยครับวันนี้มีเกมมาให้เล่นอีกหรือเปล่าแต่เกมมันเป็นความรู้กับคอนเทนต์ที่เราสอนนะจ๊ะเนาะโอเคก็วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์เรวดีมากเลยเป็นบิ๊กแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์ราเชนคนหนึ่งนอกเหนือจากอาจารย์เก่งเขาก็เป็นหัวหน้าหมวดสาระภาษาต่างประเทศเขาก็จะยุ่งหน่อยแต่เข้ามาทุกครั้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเราก็คุยกันในเฟซนะอาจารย์นะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก so today thank you so very much for your kind attention and thanks Ajahn Revadi for exchanging ideas and also how she conducted the classroom her students are M2 and M4 from Songkhla province
Okay, and I think that you have got some idea about virtual classroom and communicative language teaching and activities. And then you have to decide, you have to engage your students. I know that it's sometimes quite tough to get your student involved, particularly, in virtual classroom, but keep trying, don't give up, okay? And thank you so much for your participation and having me today. I hope to come back and then catch you again next time. Have a very nice Saturday. See you next time. สำหรับวันนี้ขอลาท่านอาจารย์ทุกท่านไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ในคราวหน้าขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ